วันนี้เราจะมาเล่าเหตุการณ์หลอนๆภายในหอพักที่มีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายแล้ววิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่กับเตียงที่ตายไม่ยอมไปไหนพยายามจะเอาชีวิตคนที่อยู่ในห้องไปเป็นตัวตายตัวแทนให้ได้จนคนที่อยู่ในห้องนี้ทนไม่ไหวกับเรื่องที่มีชื่อว่าเตียงผีวิญญาณเฮี้ยนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณพิมพ์เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนช่วงที่คุณพิมพ์กับแฟนได้ไปเช่าหอพักอยู่ห้องนึงคุณพิมพ์จะพักอยู่ชั้น5ของตึกเวลาผ่านไปจนถึง3 เดือนเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติจนวันหนึ่งทางหอพักแจ้งว่าที่ชั้น7มีคนเพิ่งย้ายออกห้องชั้นบนจะบรรยากาศดีกว่าคุณพิมพ์เลยขอเข้าไปดูห้องที่ว่างเป็นห้อง733สภาพข้างในค่อนข้างโล่งมากทั้งโปร่งและก็ดูไม่อึดอัดเหมือนชั้น5ที่เธออยู่ภายในห้องด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำและมีโต๊ะเครื่องแป้งกับตู้เสื้อผ้าที่เป็นบิวอินติดกับกำแพงห้องเธอรู้สึกชอบห้องนี้มากเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ห้องนี้กับแฟนของเธอแต่พอเริ่มเข้าไปอยู่ในห้องเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นวันที่2ของการอยู่ห้องพักห้องนี้คุณพิมพ์ได้ขับรถยนต์ออกไปทำธุระข้างนอกตอนแรกก็รู้สึกปกติแต่พอขับออกจากหอพักไปเรื่อยๆอยู่ๆเธอกลับรู้สึกเพลียไม่มีแรงเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืนแล้วระหว่างที่เธอกำลังเหม่ออยู่นั้นรถของเธอก็ได้ไปพุ่งชนกับมอเตอร์ไซค์บนถนนจนรถมอเตอร์ไซค์ล้มฟาดไปกับฟุตบาทข้างๆแต่โชคดีที่คนขับรถมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกมาด้วยทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก่อนที่เธอจะเรียกประกันมาเคลียร์จนเสร็จเรียบร้อยคุณพิมพ์เริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะปกติเธอไม่เคยมีอาการอะไรแบบนี้เวลาผ่านไประหว่างที่เธออยู่ในห้องเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอาการแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆเธอระแวงไปหมดทุกครั้งเวลาที่เธอเข้าห้องน้ำเธอจะเปิดประตูทิ้งไว้เพราะรู้สึกว่าในห้องไม่ค่อยปลอดภัยเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลาหน้าเธอก็เริ่มโทรมเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวันรู้สึกไม่ค่อยมีแรงไม่อยากออกไปไหนทุกๆวันเธอจะตื่นมาดูทีวีสั่งกับข้าวมากินในห้องรอให้ถึงเย็นแล้วก็เข้านอนเธอเหมือนไม่เป็นตัวเองลิปสติกที่ใช้ก็ใช้สีที่ไม่เคยใช้มาก่อนรวมถึงความสัมพันธ์กับแฟนของเธอตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่ก็มักจะทะเลาะกับแฟนอยู่ทุกครั้งทะเลาะกันแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็เริ่มไม่คุยกันต่างคนต่างใช้ชีวิตพอมาถึงห้องต่างคนต่างก็เข้านอนซึ่งปกติเวลาทะเลาะกันแฟนคุณพิมพ์ก็มักจะเป็นฝ่ายเงียบอยู่แล้วพอเริ่มอยู่ในห้องพักนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณพิมพ์ก็เริ่มรู้สึกว่าหมอนที่เธอนอนอยู่มีกลิ่นแปลกๆตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นเพราะน้ำลายตอนเธอนอนทำให้หมอนมีกลิ่นเลยตัดสินใจเปลี่ยนปลอกหมอนใบใหม่เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มโทรมมากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่นอนเยอะมากๆแต่กลับรู้สึกเพลียมากขึ้นไปอีกแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนอยากนอนอยู่แค่ในห้องจนมีอยู่คืนนึงคุณพิมพ์นอนไปตามปกติส่วนแฟนเธอก็นอนอยู่ข้างๆปลอกหมอนที่เธอเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่เธอนอนไปได้สักพักจากหมอนที่กลิ่นหอมๆก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นฉุนลอยออกมาอีกครั้งแต่รอบนี้เธอรู้สึกได้ว่ากลิ่นมันลอยออกมาจากทั้งหมอนและก็เตียงที่เธอนอนอยู่เธอรู้สึกแปลกใจมากเพราะกลิ่นค่อนข้างฉุนเธอหันไปหาแฟนของเธอเห็นเขานอนหันหลังตามปกติคิดว่าเขาคงนอนหลับไปแล้วเลยหันกลับมาคืนพยายามจะข่มตาให้นอนหลับตอนนี้คุณพิมพ์นอนตะแคงหันหน้าเข้าหน้าต่างซึ่งที่หน้าต่างจะมีผ้าม่านปิดอยู่แต่เป็นผ้าม่านแบบโปร่งๆทำให้พอมีแสงลอดเข้ามาในห้องลักษณะผ้าม่านก็จะปลิวเบาๆตามพัดลมของแอร์ในห้องระหว่างที่เธอเคลิ้มๆกำลังจะหลับอยู่ๆก็มีผ้าสีครีมปลิวผ่านเตียงของเธอไปเธอถึงกับสะดุ้งลืมตาขึ้นมาดูเพราะรู้ว่าที่เธอเห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ผ้าม่านแน่ๆแต่พอเธอหันไปมองรอบๆก็เจอแต่ความว่างเปล่าคิดว่าคงตาฝาดไปเองเลยกลับมานอนที่เตียงต่อจนเวลาผ่านไปถึงเช้าตอนนี้กลิ่นในห้องไม่มีแล้วถามแฟนของเธอว่าได้กลิ่นอะไรเหม็นๆบ้างไหมเมื่อคืนแต่แฟนของเธอก็ตอบสีหน้านิ่งๆว่าไม่เห็นได้กลิ่นเมื่อคืนก็นอนหลับสบายตามปกติเขาพูดน้ำเสียงเหมือนยังโกรธคุณพิมพ์อยู่
แล้วหลังจากนั้นคุณพิมพ์ก็เริ่มรู้สึกว่าอาการของเธอเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเธอเริ่มปวดหัวร่างกายก็สู้ผอมและก็ชอบคิดอะไรแปลกๆจนบางทีก็เหมือนมีเสียงในหัวบอกให้เธอฆ่าตัวตายเธอก็รู้สึกอยากทำแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำวันนั้นเธอได้ไปหาหมอแล้วก็บอกอาการของหมอแต่หมอก็บอกว่าร่างกายของเธอน่ะปกติไม่ได้มีอะไรเธอเริ่มจะไม่ไหวเลยตัดสินใจว่าคืนนี้จะลองสวดมนต์ก่อนนอนดูเธอเลยไปหยิบหนังสือสวดมนต์มาวางไว้ใต้เตียงจากนั้นก็นอนดูทีวีเวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึกวันนี้แฟนคุณพิมพ์มีงานต่อเขาได้บอกเธอไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะกลับดึกหน่อยคุณพิมพ์ก็เข้าไปอาบน้ำล้างหน้าเตรียมตัวที่จะเข้านอนระหว่างที่เธอก้มล้างหน้าอยู่ที่อ่างล้างหน้าจังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเธอเห็นเป็นเงาสีดำๆยืนอยู่ข้างหลังเธอรีบหันกลับไปมองทันทีแต่ก็ไม่เจออะไรเธอพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรน่าจะแค่ตาฝาดแต่เธอก็เริ่มรู้สึกไม่ดีเธอเลยตัดสินใจโทรหาพี่คนหนึ่งที่รู้จักซึ่งพี่คนนี้เป็นร่างทรงของปู่เสือเวลาเธอมีอะไรไม่สบายใจก็มักจะโทรหาแกบ่อยๆหรือบางทีก็จะไปดูดวงซึ่งจากที่ไปดูมาปู่คนนี้ค่อนข้างแม่นมากๆทำให้เธอกับแฟนค่อนข้างนับถือพอเธอโทรไปร่างทรงก็บอกว่าเดี๋ยวว่างๆให้เข้าไปหาแกที่บ้านแกจะช่วยดูให้จากนั้นคุณพิมพ์ก็เข้านอนแต่ระหว่างนั้นเธอก็ยังเห็นเหมือนมีใครเดินไปเดินมาในห้องผ่านหางตาของเธอตลอดเวลาแต่เธอก็พยายามข่มตาให้นอนหลับแล้วก็ไปคิดเรื่องอื่นแทนระหว่างที่เธอกำลังเคลิ้มๆจะหลับเธอก็ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องดังขึ้นตอนนี้คุณพิมพ์นอนตะแคงหันไปทางหน้าต่างเลยมองไม่เห็นว่าเป็นเสียงใครแต่น่าจะเป็นแฟนของเธอที่เพิ่งกลับมาจากทำงานเธอนอนไปด้วยฟังเสียงแฟนของเธอไปด้วยก็ได้ยินเขาทำทุกอย่างเขาเข้าไปอาบน้ำออกมาเช็ดตัวหวีผมแล้วก็เข้านอนแต่สิ่งที่แปลกไปกว่าทุกๆวันก็คือปกติแฟนคุณพิมพ์จะนอนห่างจากเธอแต่รอบนี้เขากลับนอนเอาหลังมาชิดกับหลังของเธอซึ่งตอนนั้นตัวของเขาเย็นมากๆเย็นจนเธอรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวคุณพิมพ์คิดในใจว่าอาจเป็นเพราะเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วหลังเปียกแล้ววันนี้เขาก็คงอารมณ์ดีเลยเข้ามานอนใกล้ๆระหว่างที่เธอคิดไปด้วยยิ้มไปด้วยจู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้าตอนนั้นเป็นเวลา 01:00 กว่าคุณพิมพ์ได้แต่สงสัยว่าใครจะโทรมาดึกขนาดนี้เพราะปกติเธอไม่ค่อยได้คุยกับใครจะมีก็แต่ครอบครัวของเธอซึ่งส่วนใหญ่ก็โทรมาตอนกลางวันเธอเห็นว่าแฟนของเธออารมณ์ดีๆอยู่ไม่อยากจะให้เสียงโทรศัพท์รบกวนเลยรีบไปคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูปรากฏว่าปลายสายที่โทรเข้ามาเป็นสายแฟนของเธอถึงกับนิ่งไปสักพักแต่ก็ยังคิดว่าจะโทรมาทำไมก็นอนอยู่ข้างๆกันหรือเป็นเพราะเธอกับแฟนไม่คุยกันเขาอาจจะตั้งใจจะโทรมาแกล้งเล่นพอเธอรับสายก็เป็นเสียงของแฟนคุณพิมพ์จริงๆแต่เสียงที่เธอได้ยินคือแฟนของเธอดูโมโหมากๆและเสียงก็ไม่ได้ดังมาจากข้างๆเธอด้วยแฟนเธอพูดว่าฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยคุณพิมพ์พยายามตั้งสติแล้วพูดว่าก็นอนอยู่ข้างๆนี่ไงจะเล่นมุกอะไรอีกแฟนเธอก็ตอบว่าเล่นมุกอะไรมาเปิดประตูให้หน่อยเคาะมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเหรอพอคุณพิมพ์ได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับช็อกมือถือเกือบหล่นออกจากมือรู้สึกแขนขาไม่มีแรงเพราะระหว่างที่เธอคุยโทรศัพท์คนที่นอนอยู่ข้างยังคงเอาหลังชนเธออยู่เธอเริ่มรู้สึกสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าแฟนเธออยู่ข้างหน้าประตูแล้วคนที่อยู่ข้างหลังเธอคือใครตอนนี้คุณพิมพ์พยายามตั้งสติแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องลุกไปเปิดประตูให้แฟนก่อนเธอพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดลุกขึ้นจากเตียงตรงไปที่ประตูทันทีโดยที่ไม่หันกลับมามองที่เตียงพอเปิดประตูได้แฟนเธอที่ยืนรออยู่หน้าประตูก็ถามเธอว่าเคาะตั้งนานทำไมไม่เปิดคุณพิมพ์ได้แต่ยืนตัวสั่นอยู่หน้าห้องแล้วตอบไปว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยินพี่มานานแล้วเหรอแฟนคุณพิมพ์เห็นลักษณะเธอไม่ปกติน้ำเสียงเขาก็เริ่มเบาลงแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรเธอเลยผลักเขาออกไปข้างนอกประตูและก็เล่าเรื่องให้เขาฟังเธอเล่าตั้งแต่ได้ยินเสียงเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงคนอาบน้ำจนมานอนอยู่ข้างหลังเธอแฟนคุณพิมพ์ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกเธอว่าจะบ้าเหรอ
แล้วเขาก็เดินเข้าไปดูด้านในห้องปรากฏว่าที่เตียงตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าเขาพยายามบอกว่าคุณพิมพ์มาหาข้ออ้างแล้วก็เริ่มโวยวายอีกครั้งคุณพิมพ์เห็นแบบนั้นก็ไม่อยากทะเลาะเลยไม่ได้พูดอะไรต่อเธอคิดว่าในห้องต้องมีอะไรแน่ๆในคืนนั้นจะออกไปไหนก็ออกไม่ได้เลยต้องพยายามข่มตานอนให้หลับจนถึงเช้าของอีกวันนั้นแฟนคุณพิมพ์ได้ออกไปทำงานตามปกติอาการของคุณพิมพ์เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเธอไม่มีแรงลุกขึ้นจากเตียงขอบตาก็คล้ำมากเหมือนคนจะตายให้ได้ซึ่งช่วงนั้นเธอลืมไปแล้วว่าเธอได้นัดปู่เสือไว้เธอพยายามประคองตัวเองให้ลุกขึ้นแล้วไปหยิบธูปมาไหว้พระแม่อุมาที่เธอนับถือเธออธิษฐานในใจว่าถ้ามีอะไรไม่ดีตามเธออยู่ก็ขอให้หลุดพ้นออกมาได้หลังจากที่เธอปักธูปเสร็จเธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองเริ่มมีแรงขึ้นมาแขนขาเริ่มขยับคล่องเหมือนปกติพอเธอรู้สึกแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจเดินไปที่หัวเตียงหยิบหนังสือสวดมนต์มาท่องอยู่บนเตียงเธอท่องตั้งแต่หน้าแรกที่เป็นคาถาชินบัญชรท่องไปเรื่อยๆระหว่างที่ท่องมือเธอก็สั่นไปด้วยแต่ก็จะพยายามท่องให้จบระหว่างที่คุณพิมพ์กำลังก้มท่องบทสวดมนต์ไปเรื่อยๆมีจังหวะหนึ่งที่ห่างตาเธอหันไปเห็นเท้าผู้หญิงยืนอยู่ที่ริมกระจกหน้าห้องคุณพิมพ์ค่อยๆหันหน้าไปมองเธอตกใจมากเพราะสิ่งที่เห็นคือผู้หญิงสวมชุดนอนสีครีมเป็นลักษณะผ้าบางๆคล้ายกับที่เธอเห็นผ่านไปผ่านมาทุกวันในตอนที่เธอนอนลักษณะผู้หญิงคนนี้ผมสั้นประบ่าทั้งหน้าและตัวต่างก็บวมเขียวไปหมดคุณพิมพ์ทำอะไรไม่ถูกเธอได้แต่ท่องบทสวดมนต์ไปเรื่อยๆแต่ก็เริ่มท่องผิดท่องถูกด้วยความกลัวไม่คิดว่าผีจะมาหลอกมาหลอนกลางวันแบบนี้เธอพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ลุกไม่ได้รู้สึกว่าทั้งแขนทั้งขาต่างก็ไม่มีแรงจนสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินตรงมาหาคุณพิมพ์ช้าๆคุณพิมพ์เห็นแบบนั้นเธอตัดสินใจเอาแรงทั้งหมดที่มีลุกขึ้นจากที่นอนจนหลุดออกมาได้เธอเปิดประตูออกไปข้างนอกทันทีเห็นกับแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ข้างหน้าคุณพิมพ์รีบล็อกประตูห้องมือก็สั่นล็อกผิดล็อกถูกแม่บ้านหันมาถามว่าเป็นอะไรแต่คุณพิมพ์ก็ไม่ได้ตอบพอเธอล็อกห้องเสร็จเธอก็รีบลงไปข้างล่างทั้งที่รองเท้าก็ไม่ได้ใส่เงินก็ไม่ได้พกติดตัวไปสักบาทเธอลงไปโบกแท็กซี่ข้างทางให้แท็กซี่ขับไปที่บ้านร่างทรงทันทีเพราะบ้านร่างทรงอยู่ห่างจากหอพักคุณพิมพ์ไม่ไกลมากพอไปถึงก็เห็นว่าร่างทรงยืนรออยู่ที่หน้าบ้านแล้วร่างทรงหันมาพูดกับคุณพิมพ์ทันทีเลยว่ากว่ามึงจะหลุดออกมาได้นะคุณพิมพ์ก็ได้แต่สงสัยว่าแกรู้ได้ยังไงทั้งที่ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังแต่เธอก็รู้ดีว่าร่างทรงคนนี้ค่อนข้างแม่นแกมักจะหลับตาแล้วก็เห็นภาพต่างๆแกพาคุณพิมพ์ขึ้นไปทำพิธีข้างบนบ้านระหว่างที่แกกำลังสวดมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้แกก็พูดขึ้นมาอีกว่าหอพักที่มึงอยู่ไปย้ายออกเลยนะก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้คุณพิมพ์เลยถามไปว่าในห้องมันมีอะไรกันแน่ร่างทรงก็บอกว่าก่อนที่มึงจะออกมานี่ได้มึงจุดธูปใช่ไหมเธอถึงกับตกใจกับสิ่งที่ร่างทรงพูดก่อนที่แกจะพูดต่ออีกว่าในห้องมึงมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกับแฟนจนต้องกินยาฆ่าตัวตายไปชดแฟนแล้วก็ตายคาเตียงที่คุณพิมพ์นอนแล้วทางโรงแรมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้สักอย่างยังใช้เตียงเดิมหมอนใบเดิมที่ผู้หญิงคนนั้นตายทำให้วิญญาณไม่ไปไหนแล้วแกก็พูดว่ามันชอบมึงไปนอนทับที่ของมันตั้งใจจะเอามึงไปเป็นตัวตายตัวแทนให้ได้เพราะวันตายของวิญญาณตนนั้นตรงกับวันเกิดของมึงพอดีทำให้ชะตาผูกกันแล้วที่มึงกับแฟนทะเลาะกันเพราะว่าวิญญาณตนนั้นมันผิดหวังกับความรักทุกครั้งที่มีคนเป็นแฟนกันอยู่ในห้องก็จะอยู่ในห้องนี้ไม่ได้ถ้าเข้ามาอยู่จะต้องมีเรื่องทะเลาะกันตลอดเวลามึงต้องย้ายออกภายในวันนี้คุณพิมพ์ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหลไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เธอถามเพื่อความแน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงร่างทรงก็หลับตาสักพักแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นผมสั้นใส่ชุดนอนสีครีมคุณพิมพ์เชื่อสิ่งที่ร่างทรงพูดทันทีเพราะมันตรงกับที่เธอเห็นเธอโทรตามแฟนของเธอให้มาหาที่บ้านร่างทรงแล้วก็ทำพิธีไปด้วยกันซึ่งตอนแรกแฟนของเธอก็ดูจะไม่เชื่อสิ่งที่เธอบอก
แต่พอร่างทรงพูดแฟนเธอก็เชื่อว่าห้องนี้มันน่าจะมีอะไรจริงๆเพราะเขาเองก็ค่อนข้างนับถือร่างทรงคนนี้มากๆพอทำพิธีกันเสร็จร่างทรงก็บอกให้รีบไปย้ายของออกจากห้องก่อน4 โมงเย็นแล้วก็ห้ามเอาของที่ใช้แล้วกลับมาด้วยทั้งจานชามผ้าปูที่นอนหรืออะไรก็ตามที่เคยใช้ไปแล้วแกบอกว่าระหว่างที่อยู่ในห้องวิญญาณตนนี้ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณพิมพ์แล้วก็ใช้ของทุกอย่างที่อยู่ในห้องเหมือนกันถ้าคุณพิมพ์หยิบกลับมาอาจจะมีไอวิญญาณติดมาด้วยในวันนั้นคุณพิมพ์รีบกลับไปที่ห้องแล้วก็เก็บของที่จำเป็นย้ายออกจากห้องทันทีในวันนั้นตอนที่เธอทำพิธีเสร็จแล้วก็เปิดประตูเข้าไปข้างในบรรยากาศในห้องกลับต่างจากที่เธอเข้าพักตอนแรกอย่างสิ้นเชิงข้างในห้องจากที่ดูโล่งสบายตอนนี้กลับทั้งดูทึบทั้งดูอัดข้าวของก็วางรกเต็มห้องไปหมดเธอยังคิดในใจว่าเธอนอนห้องแบบนี้ได้ยังไงเธอเปิดม่านออกเพื่อให้แสงส่องสว่างเข้ามาแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ก่อนจะช่วยกันเก็บของจนเสร็จตอนนั้นเธออยู่ยังไม่ถึงเดือนเลยลงไปคุยกับเจ้าของหอพักว่าจะขอมัดจำคืนได้ไหมเพราะยังอยู่ไม่ถึงเดือนขอแค่ครึ่งเดียวก็ได้พร้อมกับถามว่าในห้องพักนี้มีอะไรหรือเปล่าเจ้าของหอพักนี้ก็บอกว่าที่นี่ไม่เคยมีอะไรนะไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆแล้วก็ไม่ยอมคืนเงินมัดจำด้วยเพราะทำสัญญาไปแล้วคุณพิมพ์ได้ยินแบบนั้นเธอก็นึกถึงป้าแม่บ้านที่เธอเห็นตอนออกมาจากห้องเพราะสีหน้าป้าแม่บ้านเธอดูตกใจแปลกๆเธอเลยเดินไปถามป้าแต่แกก็บอกว่าไม่มีอะไรตอนนั้นด้วยความที่คุณพิมพ์อยากรู้เธอเลยยื่นเงินไปให้ป้าแม่บ้าน 1,000 บาทขอให้แกเล่าให้ฟังจนแกยอมเล่าเรื่องทั้งหมดแกบอกว่าเมื่อ6 ปีที่แล้วมีเหตุการณ์คนฆ่าตัวตายเป็นผู้หญิงกินยาฆ่าตัวตายในห้องที่คุณพิมพ์พักอยู่ซึ่งเตียงนอนและก็หมอนไม่ได้เปลี่ยนจริงๆยังใช้ของเดิมป้าบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่ทำงานกลางคืนเธอมีปัญหากับแฟนอยู่บ่อยครั้งจนสุดท้ายเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายตอนเธอตายป้าก็ยังอยู่ในเหตุการณ์เห็นตอนที่เจ้าหน้าที่มาเก็บศพเธอใส่ชุดนอนสีครีมอ่อนๆซึ่งก็ตรงกับที่คุณพิมพ์เห็นแต่เรื่องนี้ทางหอพักปิดข่าวเงียบเพื่อไม่ให้ทางหอพักเสียชื่อเสียงทำให้คนที่พักมาใหม่จะไม่มีใครรู้แล้วห้องพักห้องนี้จะมีความแปลกอย่างหนึ่งทุกครั้งที่มีคนมาเข้าพักเป็นคู่รักผู้ชายกับผู้หญิงก็มักจะทะเลาะกันจนอยู่ไม่ได้แล้วก็ย้ายออกไปทุกครั้งพอคุณพิมพ์ได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่วันนั้นเธอก็ทำบุญให้ผู้หญิงคนนี้มาตลอดและไม่เคยไปที่หอพักนั้นอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณพิมพ์ได้เจอมาการเจอผีครั้งแรกในโรงแรมหนึ่งที่เขาได้จองห้องพักระหว่างที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดซึ่งโรงแรมนั้นไม่ใช่โรงแรมที่เขาจองตั้งแต่แรกแต่จำเป็นต้องเข้าไปพักด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาต้องเจอกับเรื่องราวหลอนๆภายในโรงแรมจนต้องรีบเช็คเอาท์ออกก่อนกำหนดกับเรื่องที่มีชื่อว่าโรงแรมที่ไม่ได้เลือกเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณปอยเป็นประสบการณ์แฟนของเธอขอสมมุติชื่อให้เป็นคุณอ้นแล้วกันนะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้คุณปอยได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่มีแค่แฟนเธอที่เห็นเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้วคุณปอยกับคุณอ้นคุยกันว่าจะพาลูกสาวไปเที่ยวทะเลช่วงกลางเดือนตุลาคุณปอยเลยหาที่พักจนไปเจอกับโรงแรมหนึ่งอยู่ติดกับทะเลวิวค่อนข้างสวยเลยตัดสินใจจองโรงแรมนี้คุณปอยตั้งใจว่าจะไป3 วัน 2 คืนระหว่างวันที่10ถึงวันที่12พอจองเสร็จเรียบร้อยเวลาก็ผ่านไปจนถึงวันที่8อยู่ๆคุณอ้นก็เดินมาบอกคุณปอยว่าอยากไปเที่ยววันนี้ให้เก็บเสื้อผ้ากันได้เลยคุณปอยก็งงว่าทำไมอยู่ดีๆถึงเลื่อนวันเลยถามว่าโรงแรมที่จองไว้ล่ะจะทำยังไงคุณอ้นก็บอกว่าเดี๋ยวตอนขับรถค่อยโทรบอกโรงแรมว่าเราเลื่อนก็ได้คุณปอยเลยไม่ได้ติดอะไรเพราะช่วงนั้นก็ว่างอยู่พอดีทั้ง3 คนเก็บของเสร็จก็ขึ้นรถตรงไปที่จังหวัดประจวบคุณปอยได้โทรหาโรงแรมที่จองไว้แต่ทางโรงแรมก็บอกว่าถ้าเลื่อนเป็นวันนี้จะไม่สามารถเลื่อนได้เพราะช่วงนั้นมีทัวร์จีนมาลงคุณปอยเลยขอยกเลิกไปแล้วก็บอกคุณอ้นว่าคงต้องหาโรงแรมใหม่แถวๆนั้นคุณปอยโทรไปหลายโรงแรมแต่ส่วนใหญ่ก็เต็มกันหมด
จนไปเจอกับโรงแรมหนึ่งคุณปอยถามโรงแรมก่อนเลยว่ามีระเบียงไหมทางโรงแรมก็ตอบว่ามีแต่จะไม่ได้อยู่ติดกับชายหาดห่างออกมานิดหน่อยเธอเห็นว่ามีหลายโรงแรมที่เต็มแล้วก็ไม่อยากหาเพิ่มเลยตัดสินใจบอกโรงแรมนี้ว่ากำลังเข้าไปพักพอเดินทางไปถึงคุณอ้นก็ขับรถเข้าไปจอดที่หน้าฟอนต์โรงแรมแต่ระหว่างที่กำลังจะลงจากรถก็มีพนักงานโรงแรมเดินเข้ามาหาแล้วบอกว่าจอดตรงนี้ไม่ได้ให้วนไปจอดด้านหลังจุดที่พวกเขาเลยมาก่อนหน้านี้คุณอ้นก็บอกว่าตอนที่เขาเข้ามาก็ไม่เห็นว่ามีประตูลานจอดรถแต่พนักงานก็บอกว่ามีพร้อมกับชี้ไปด้านหลังคุณอ้นค่อยๆถอยรถเข้าไปดูช้าๆก็เห็นว่ามีทางเลี้ยวเข้าลานจอดรถจริงๆด้านหน้าทางเข้าจะมีป้อมยามเก่าๆอยู่ป้อมหนึ่งลักษณะข้างในเหมือนเป็นป้อมร้างไม่มียามอยู่พอขับเข้าไปลานจอดก็ไม่ได้กว้างมากแต่กลับมีรถจอดเต็มไปหมดคุณปอยก็แอบคิดในใจว่าเป็นลูกค้าที่มาเข้าพักหรือว่าเป็นรถของพนักงานแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรพอจอดรถเสร็จก็เดินกลับเข้าไปที่หน้าฟอนต์ลักษณะข้างหน้าที่เป็นทางขึ้นจะมีบันไดดูโบราณตรงขึ้นไปก็จะเป็นฟอนต์รับแขกด้านซ้ายมือจะเป็นสระว่ายน้ำและห้องอาหารซึ่งสภาพโดยรวมก็ดูเก่าไปหมดคุณอ้นเดินขึ้นไปที่หน้าฟอนต์จะมีประตูแคบๆพอให้เดินเข้าไปแล้วก็เจอกับเคาน์เตอร์ด้านหน้าด้านหลังเคาน์เตอร์จะมีบันไดวนสำหรับเดินขึ้นไปข้างบนแต่ก็มีห้องหนึ่งกั้นอยู่ระหว่างทางขึ้นบันไดเหมือนห้องเพิ่งสร้างมาใหม่ลักษณะค่อนข้างแปลกตอนนี้ข้างหน้าไม่มีพนักงานอยู่สักคนคุณอ้นเลยไปกดกริ่งที่ตั้งอยู่ด้านหน้าไม่นานก็มีพนักงานเข้ามาต้อนรับคุณปอยเลยบอกไปว่าที่โทรมาจองก่อนหน้านี้พร้อมกับบอกชื่อพนักงานไปพนักงานค่อยๆเปิดสมุดดูแล้วเขาก็หันมาบอกว่าไม่มีคนจองชื่อนี้นะครับคุณปอยเลยบอกว่าเพิ่งโทรมาจองก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงพนักงานก็พยายามเปิดดูอีกครั้งแต่ก็ยืนยันว่าไม่มีคุณอ้นเลยหันไปบอกคุณปอยว่าไม่เป็นไรแล้วถามพนักงานไปว่ามีห้องว่างไหมตอนนี้พนักงานก็บอกว่ามีครับแล้วเขาก็บอกพนักงานไปว่าขอห้องที่มีระเบียงเพราะอยากตื่นมาดูวิวแต่พนักงานก็บอกว่าห้องพักไม่ได้อยู่ติดทะเลทำให้ทุกห้องจะไม่มีระเบียงเหมือนกันทั้งหมดคุณปอยก็งงแล้วบอกว่าก่อนหน้านี้ก็โทรมาถามแล้วแต่พนักงานก็บอกว่ามีทำไมพอมาถึงแล้วก็บอกว่าไม่มีพนักงานก็ไม่ได้ตอบอะไรด้วยความที่คุณอ้นก็ขับรถมาเหนื่อยไม่อยากจะไปหาที่พักที่อื่นเลยบอกว่าไม่เป็นไรพักห้องไหนก็ได้พนักงานเลยเดินนำคุณปอยและครอบครัวคุณปอยไปที่ลิฟต์ด้านหน้าฟอนต์จะมีทางเข้าแคบๆสำหรับขึ้นลิฟต์ข้างในลิฟต์ดูแคบมากเป็นลิฟต์เล็กๆที่สำหรับขึ้นไม่กี่คนตอนนั้นมีคุณปอยคุณอ้นลูกสาวและพนักงานแค่4 คนก็อัดกันเต็มลิฟต์แล้วยังมีกระเป๋าอีกทำให้ในลิฟต์ตอนนี้ทั้งอึดอัดและแน่นไปหมดพนักงานกดลิฟต์ขึ้นไปชั้น3แล้วพาพวกเขาตรงไปที่หน้าห้องพักความแปลกคือเลขชั้นกับเลขห้องถูกตั้งตัวเลขแปลกๆทั้งที่ห้องพักอยู่ชั้น3แต่เลขห้องกลับเป็นเลข530ในชั้นนั้นมีแค่10 กว่าห้องพนักงานไขประตูเปิดออกพอคุณปอยเห็นด้านในเธอถึงกับหันไปบอกคุณอ้นว่าเปลี่ยนโรงแรมเถอะเพราะคุณปอยจะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วเธอรู้สึกไม่ดีตั้งแต่ทางขึ้นแล้วยิ่งในห้องมีแต่เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าๆเต็มไปหมดทั้งทีวีเก่าๆโซฟาก็เป็นโซฟาไม้เก่าๆดูลักษณะโรงแรมนี้คงเป็นโรงแรมที่เก่ามากๆคุณอ้นหันไปบอกคุณปอยว่าเอาห้องนี้แหละเพราะเขาเองก็เหนื่อยมากๆแล้วคุณปอยก็เลยตามใจเธอคิดในใจว่าเห็นผีบ่อยแล้วมาพักที่นี่จะเจออีกสักรอบก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรพอตกลงกันได้แทนที่พนักงานจะช่วยขนของเข้ามาข้างในเขากลับเอาของวางไว้ที่หน้าห้องแล้วรีบยื่นกุญแจให้พร้อมกับบอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้โทรมาได้จากนั้นก็รีบเดินตรงไปที่ลิฟต์คุณปอยพยายามไม่คิดอะไรเพราะคิดว่าเขามาแค่คนเดียวคงยกไม่ไหวพอทั้ง2 คนเดินเข้าไปในห้องสภาพในห้องดูค่อนข้างเล็กมีห้องน้ำทางด้านซ้ายแล้วก็เตียงอยู่ด้านขวาโต๊ะเครื่องแป้งก็เป็นไม้เก่าๆเฟอร์นิเจอร์จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างบานเล็กๆที่พอให้แสงเข้ามาเท่านั้นไม่สามารถเปิดออกไปได้เมื่อเก็บของเสร็จ
คุณปอยก็โทรนัดเพื่อนที่อยู่จังหวัดประจวบให้มาทานข้าวด้วยกันแล้วก็นัดกันไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งในจังหวัดพอทานเสร็จก็อยู่คุยกันต่อจนเวลาผ่านไป5 ทุ่มคุณปอยกับคุณอ้นเดินทางกลับมาที่โรงแรมตอนนี้เริ่มดึกมากแล้วคุณอ้นจะเป็นคนขับรถส่วนลูกสาวจะหลับอยู่ด้านหลังพอเดินทางไปถึงห้องคุณอ้นรู้สึกอยากดูดบุหรี่เลยจะเดินไปที่ร้านค้าข้างล่างเขาถามคุณปอยว่าจะไปด้วยกันไหมคุณปอยบอกว่าลูกนอนหลับไปแล้วไม่อยากออกไปทำให้คุณอ้นต้องลงไปซื้อของคนเดียวคุณปอยได้เดินเข้าไปอาบน้ำจากนั้นก็กลับมานอนกับลูกของเธอเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติจนถึงตอนเช้าคุณปอยสะดุ้งตื่นเพราะคุณอ้นปลุกเธอดูเวลาตอนนี้ก็เพิ่งจะ8 โมงเช้าซึ่งตอนแรกเขาคุยกันไว้ว่าจะออกไปเที่ยวกันต่อประมาณ11 โมงแต่ตอนนี้เพิ่ง8 โมงทำไมคุณอ้นถึงรีบปลุกคุณปอยตั้งแต่เช้าแล้วบอกคุณปอยว่าให้รีบอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันตอนนี้เลยคุณปอยก็งงแล้วถามว่าจะรีบไปไหนที่จะไปเที่ยวมันเปิด10 โมงตอนนี้ลักษณะคุณอ้นดูลุกลี้ลุกลนแล้วบอกให้เก็บของก่อนพาลูกไปเล่นที่หาดก่อนก็ได้จากนั้นคุณอ้นก็รีบเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำพอเสร็จเขาก็รีบแต่งตัวแล้วก็ลงไปรอที่รถทันทีคุณปอยเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะปกติอย่างน้อยคุณอ้นก็น่าจะช่วยเก็บของให้ลูกสาวก่อนแล้วค่อยลงไปพร้อมกันคุณปอยรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงไปข้างล่างระหว่างที่กำลังนั่งรถไปที่หาดคุณปอยถามเขาว่าเป็นอะไรวันนี้ดูแปลกๆคุณอ้นเลยจอดรถใกล้ๆแถวนั้นแล้วหันไปพูดกับคุณปอยว่าเมื่อคืนเจอผีก่อนที่เขาจะเริ่มเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อคืนระหว่างที่เขากำลังกลับมาจากซื้อบุหรี่เขาเดินขึ้นมาที่หน้าฟอนต์ตอนนั้นน่าจะเปิดแค่ไฟสีส้มๆสลัวๆไว้เพราะน่าจะไม่มีลูกค้าเข้ามาพักด้านหน้าฟอนต์จะมีโซฟาไม้เก่าๆตั้งอยู่คุณอ้นเห็นว่ายังมีพนักงานต้อนรับนั่งอยู่ข้างหน้าลักษณะเธอสวมชุดไทยแล้วก็หันมายิ้มให้คุณอ้นคุณอ้นก็ยิ้มตอบกลับก่อนที่จะเดินขึ้นลิฟต์ไปเขาก็ได้แต่คิดในใจว่าทำไมพนักงานถึงมาแต่งตัวชุดไทยดึกๆดื่นๆถ้าจะแต่งตัวต้อนรับลูกค้าก็น่าจะแต่งตอนกลางวันแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรพอเขาขึ้นไปบนห้องทำธุระอาบน้ำแต่งตัวจนเสร็จเขาเห็นว่าคุณปอยและลูกสาวนอนหลับอยู่เลยขึ้นไปบนเตียงแล้วก็เปิดทีวีเบาๆเพื่อกล่อมให้ตัวเองหลับบนเตียงขวาสุดชิดกระจกจะเป็นคุณปอยนอนลูกสาวของเขาจะนอนตรงกลางส่วนคุณอ้นจะนอนอยู่ซ้ายสุดชิดกับประตูทางเข้าพอดูทีวีไปได้สักพักคุณอ้นกำลังเคลิ้มจะหลับเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเอาหวีมาหวีผมเสียงดังมากเหมือนคนที่ผมไม่ตรงแล้วพยายามหวีให้ตรงคุณอ้นที่กำลังจะหลับก็ลืมตาขึ้นเขาคิดในใจว่าคุณปอยจะมาหวีผมอะไรตอนนี้ดึกๆดื่นๆเขากำลังจะหันไปบอกว่าเสียงมันดังแต่พอหันไปเขาถึงกับทำอะไรไม่ถูกเพราะคุณปอยและลูกสาวของเขายังนอนหลับอยู่เหมือนเดิมหัวใจคุณอ้นเริ่มเต้นแรงเพราะเสียงหวีผมยังคงดังอยู่และเหมือนเสียงจะดังขึ้นเรื่อยๆเขาค่อยๆหันไปมองตามเสียงปรากฏว่าเสียงมาจากโต๊ะเครื่องแป้งเขาเห็นเป็นเงาของผู้หญิงดำๆผมยาวๆนั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งตอนนั้นเขาเห็นไม่ชัดมากเพราะมีแค่แสงทีวีที่ส่องพอให้มองเห็นคุณอ้นกลัวมากเขากำลังจะหันหลังกลับแต่เขาก็ขยับตัวไม่ได้ตอนนี้ตัวเขาแข็งไปหมดสายตาจ้องไปที่หน้าผู้หญิงคนนั้นเธอยังคงหวีผมถี่ขึ้นเรื่อยๆเสียงก็เริ่มดังขึ้นลักษณะเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วผมเกาะตัวกันเธอหวีไปได้สักพักก็มีอยู่จังหวะหนึ่งเธอหวีผมแรงมากแรงจนหัวเธอหลุดออกมาพร้อมหวีคุณอ้นตกใจมากเขาพยายามขยับสุดแรงจนหลุดแล้วเขาก็หันไปที่หน้าทีวีเขาหลับตาตัวสั่นในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงคนนี้ค่อยๆคลานออกมาจากโต๊ะเครื่องแป้งเขาหลับตาไปด้วยฟังเสียงไปด้วยลักษณะเป็นเสียงกระดูกของเธอเสียงที่ได้ยินลักษณะเหมือนเสียงคลานมาหาโดยใช้มือข้างหน้าและขาข้างหลังเดินเสียงค่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทั้งเสียงเดินและเสียงกระดูกของเธอที่ขยับไปมาเริ่มมาใกล้ที่เตียงเขาจากนั้นก็เริ่มรู้สึกเหมือนเตียงค่อยๆยวบลงพร้อมกับเสียงกระดูกด้านบนเตียงค่อยๆยวบมาใกล้เขาขึ้นเรื่อยๆเขาไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจหันหลังนอนตะแคงไปหาลูกสาว
แล้วพยายามข่มตาให้นอนหลับด้านหลังของเขาที่ขอบเตียงจะมีพื้นที่แคบๆเขารู้สึกเหมือนผู้หญิงคนนั้นขยับตัวแล้วเข้ามานอนข้างหลังคุณอ้นรู้สึกได้ถึงหลังของเธอที่กำลังขดอยู่ติดกับหลังเขาอยู่เขากลัวมากทำอะไรไม่ถูกได้แต่นอนตัวสั่นซึ่งวิญญาณก็ยังคงนอนเอาหลังติดคุณอ้นทั้งคืนจนคุณอ้นเผลอหลับไปแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นมาอีกทีตอน8 โมงเขารีบปลุกคุณปอยและลูกสาวคุณปอยหันไปมองหน้าคุณอ้นแล้วถามว่าโมหรือเปล่าเพราะปกติคนที่เจอจะเป็นคุณปอยคุณอ้นจะเป็นคนที่ไม่เจอเรื่องอะไรพวกนี้เลยในตอนที่คุณปอยถามอยู่นั้นจู่ๆลูกสาวก็หันไปหาคุณอ้นแล้วพูดขึ้นมาว่าพ่อเห็นเหรอพ่อเห็นเหมือนหนูเลยหนูก็เห็นซึ่งลูกสาวคุณปอยคนนี้จะเป็นคนที่มีเซนส์ค่อนข้างแรงบางทีเธอก็สัมผัสได้เยอะกว่าคุณปอยพอคุณปอยได้ยินแบบนั้นเลยหันไปถามว่าเห็นอะไรลูกสาวเขาพูดว่าหนูเห็นพี่คนนั้นไงพี่คนนั้นนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วเขาก็ใช้หวีผมแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้เธอพูดพร้อมกับทำท่าทางดึงผมออกมาจากหัวของเธอแต่ทำไมหนูดึงแล้วไม่หลุดเหมือนพี่เขาคุณปอยกับคุณอ้นถึงกับตกใจแล้วก็ถามว่าเห็นอะไรอีกเธอก็บอกว่าตอนที่เธอนอนอยู่เห็นพี่เขาเดินขึ้นมาที่เตียงแต่เหมือนพี่เขาจะเจ็บขาเขาเดินกระเพกเหมือนคนไม่มีแรงแล้วก็ขึ้นมานอนที่เตียงข้างหลังพ่อเลยขยับเข้ามาเบียดหนูคุณอ้นถึงกับตัวสั่นเพราะตอนนั้นเขาไม่คิดว่าลูกของเขายังไม่นอนเขามัวแต่หลับตาคุณอ้นคุยกับคุณปอยว่าวันนี้คงไม่มีกระจิตกระใจจะไปเที่ยวกันแล้วเลยเดินทางกลับไปที่โรงแรมเพื่อเช็คเอาท์ออกทันทีระหว่างที่อยู่หน้าฟอนต์คุณอ้นหันไปมองด้านหลังก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยได้สังเกตเขาเห็นเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยเขาตกใจมากแล้วก็ชี้ไปที่รูปนั้นถามว่าคนในรูปเป็นใครพนักงานก็บอกว่ารูปนี้เป็นรูปของเจ้าของคนเก่าเขาสร้างที่นี่มาเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วคุณปอยเลยหันมาถามว่าเป็นอะไรคุณอ้นก็บอกว่าคนนี้แหละที่เขาเห็นนั่งอยู่ข้างล่างเมื่อคืนเป็นคนเดียวกันเลยคุณปอยถามพนักงานว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่าพร้อมกับบอกว่าคุณอ้นเจอผีหลอกมาเมื่อคืนพนักงานก็หันมาพูดสีหน้านิ่งๆว่าโรงแรมนี้มันเก่ามากแล้วจะมีผีก็เป็นเรื่องปกติอยู่ที่ดวงใครจะเจอหรือไม่เจอมากกว่าพอหลังจากนั้นพวกเขาก็รีบเช็คเอาท์แล้วก็เดินทางกลับบ้านหลังจากนั้นคุณปอยก็ได้โทรหาเพื่อนคนหนึ่งที่รับเหมาก่อสร้างในจังหวัดนั้นเธอถามเขาว่ารู้จักโรงแรมนี้ไหมเพื่อนคุณปอยก็บอกว่ารู้จักเคยไปทำห้องให้แต่ก็นานมากแล้วคุณปอยเลยถามว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าพร้อมกับเล่าเรื่องที่คุณอ้นไปเจอมาให้ฟังแล้วก็บอกเลขห้องที่เธอพักไปเพื่อนเธอถึงกับตกใจแล้วบอกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวเศรษฐีภาคเหนือคนหนึ่งเข้ามาพักในห้องนี้ซึ่งเป็นห้องที่คุณปอยพักอยู่เศรษฐีคนนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากแต่ด้วยเศรษฐกิจช่วงนั้นไม่ค่อยดีทำให้เธอล้มละลายแล้วเธอน่าจะเครียดเธอเดินตรงมาที่บันไดวนแล้วกระโดดลงมาตรงกลางบันไดเพื่อฆ่าตัวตายแต่ตอนที่เธอกระโดดผมของเธอได้ไปเกี่ยวกับราวบันไดทำให้คอของเธอไปฟาดกับแผ่นเหล็กของบันไดทางขึ้นจนคอเธอขาดออกตัวของเธอจะหล่นไปที่พื้นด้านล่างส่วนหัวยังคงห้อยอยู่กับบันไดแต่ทางโรงแรมก็ปิดข่าวเอาไว้และความแปลกก็คือหลังจากที่เธอฆ่าตัวตายก็ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนมารับศพไปทำพิธีทำให้เธอกลายเป็นศพไร้ญาติวิญญาณของเธอเลยยังคงวนเวียนอยู่ในโรงแรมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่ในห้องแต่ส่วนใหญ่คนที่เห็นวิญญาณก็จะเห็นแค่ในห้องตรงบันไดที่เธอฆ่าตัวตายจะไม่เคยเจออะไรคุณปอยกับคุณอ้นได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขนลุกแล้วหลังจากนั้นก่อนที่จะเข้าไปพักโรงแรมเขาจะเช็คห้องพักก่อนจะไม่เลือกห้องพักที่มีสภาพเก่าๆอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณปอยได้เล่าให้ฟังบางครั้งการเจอวิญญาณหรือสัมภเวสีก็อาจจะเกิดจากจังหวะดวงของเราพอดีซึ่งวิญญาณเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาหลอกแต่เมื่อไหร่ที่เราทัก
หรือทำให้วิญญาณรู้ว่าเราเห็นหรือสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้วิญญาณเหล่านั้นมาหลอกหลอนเหมือนกับเรื่องนี้ที่เพื่อนกลุ่มหนึ่งได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วบังเอิญได้ไปพบกับวิญญาณสาวแล้วเพื่อนคนหนึ่งที่เมาก็ได้พูดทักจนทำให้พวกเขาทุกคนต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าโรงแรมหลอนที่เชียงใหม่เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณปายเหตุเกิดในช่วงที่คุณปายยังเรียนอยู่มหาลัยในช่วงปีใหม่คุณปายและเพื่อนๆจะนัดกันไปเค้าท์ดาวน์ที่เชียงใหม่กันทุกๆปีและปีนี้ก็เหมือนกันเพื่อนของคุณปายทำอาชีพเกี่ยวกับการรับจองตั๋วเครื่องบินและที่พักก่อนหน้านี้เพื่อนเธอจะเป็นคนจัดการเรื่องเที่ยวให้ตลอดทำให้เธอสามารถเลือกห้องพักที่รีวิวดีๆได้แต่รอบนี้ต่างออกไปเพื่อนเธอได้บอกว่ามีคนจองล่วงหน้าไปเยอะมากทำให้ไม่สามารถเลือกห้องเองได้ทางโรงแรมได้ขอว่าจะเป็นคนหาห้องให้เองแล้วจองห้องไว้ให้ห้องหนึ่งตอนนั้นคุณปลายก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะไปทุกๆปีก็ไม่เคยเจอกับอะไรแปลกๆคุณปลายเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อน3 คนมีผู้หญิง1 คนและอีกคนหนึ่งเป็นสาว2พอถึงวันไปเที่ยวทุกคนลงจากเครื่องบินกันตั้งแต่เช้าแล้วเดินทางไปที่โรงแรมแต่ปรากฏว่าโรงแรมที่เธอได้จองไว้ลูกค้าท่านก่อนหน้านี้ยังไม่เช็คเอาท์ออกซึ่งโดยปกติจะต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยงแต่คุณปลายกับเพื่อนมาถึงเช้าเกินไปทางโรงแรมเลยจัดให้พักอีกห้องหนึ่งที่ว่างอยู่ห้องที่เธอได้พักจะอยู่ที่ชั้น11อยู่ริมขวาสุดของโรงแรมซึ่งฝั่งนั้นจะอยู่ติดกับโรงพยาบาลหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลชื่อดังในจังหวัดพอทุกคนทำการเช็คอินแล้วขึ้นไปบนห้องเพื่อจะไปพักผ่อนก่อนที่จะออกไปเที่ยวลักษณะภายในห้องด้านซ้ายมือจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ส่วนด้านขวาจะเป็นห้องน้ำถัดจากห้องน้ำไปก็จะเป็นเตียงนอน2 เตียงหนึ่งอยู่ชิดกับกำแพงห้องน้ำอีกเตียงจะอยู่ชิดกับกระจกหน้าต่างพอเข้าไปในห้องคุณปายและเพื่อนก็ทำการขยับเตียงและขยับตู้นิดหน่อยเพราะเธอถูกสอนมาว่าจะได้ไม่ถือเป็นการนอนทับที่คนอื่นหลังจากเก็บของในห้องเสร็จเรียบร้อยเพื่อนผู้หญิงก็เดินไปเปิดม่านเพื่อชมวิวด้านนอกปรากฏว่าจุดโลเคชั่นที่ห้องนี้อยู่มองออกไปจะเจอกับดาดฟ้าโรงพยาบาลพอดีด้วยความที่เพื่อนผู้หญิงของเธอจะเป็นคนที่ปากค่อนข้างจัดและก็ไม่ค่อยกลัวอะไรเพราะบ้านเธออยู่ติดกับวัดตอนนั้นเธอก็ได้พูดออกมาว่าโอ้โหอัปมงคลจริงๆอยู่ตรงกับดาดฟ้าโรงพยาบาลเลยเพื่อนอีกคนก็เดินเข้าไปตีแขนแล้วบอกว่ามึงจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็พากันออกไปเที่ยวข้างนอกขับรถไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตามที่วางแผนไว้จนดึกแล้วทุกคนก็ได้พากันไปดื่มที่ร้านเหล้าจนเวลาผ่านไปถึงตี 3ก็เดินทางกลับมาที่โรงแรมในตอนนั้นคุณปายไม่ได้ดื่มเหล้าแต่เพื่อนอีก2 คนสภาพค่อนข้างเมาหนักมากทั้ง3 คนเปิดประตูเข้าไปในห้องนอนคุณปายจะนอนอยู่ชิดกับเตียงฝั่งประตูกำแพงส่วนเพื่อนอีก2 คนจะนอนอยู่ชิดฝั่งที่เป็นบานหน้าต่างด้วยความเมาเพื่อนผู้หญิงก็เปิดม่านข้างๆเตียงออกมาแล้วก็มองไปข้างนอกเธอจ้องมองไปที่ดาดฟ้าเหมือนกำลังเพ่งมองอะไรสักอย่างแล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่าผู้หญิงบ้าอะไรวะไปนั่งอยู่บนดาดฟ้าคนเดียวซึ่งตอนนั้นคุณปายที่นั่งอยู่บนเตียงของเธอจะมองไม่เห็นเธอเลยลุกขึ้นไปดูปรากฏว่าก็เห็นเป็นผู้หญิงจริงๆเธอคนนั้นสวมชุดเหมือนคนไข้ในโรงพยาบาลลักษณะผมยาวนั่งห้อยขาอยู่ที่ขอบดาดฟ้าระยะห่างจากดาดฟ้ากับห้องที่เธอนอนห่างกันประมาณ300 เมตรทำให้เธอมองไม่เห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นทุกคนหันมามองหน้ากันกำลังคิดว่าทำไมถึงมีผู้หญิงมานั่งบนดาดฟ้าเวลานี้แล้วยิ่งเป็นคนไข้ด้วยไม่มีหมอหรือพยาบาลออกมาดูเลยเหรอแต่อีกใจเธอคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ออกมาดูพลุในคืนวันเขาดาวน์เพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็ปิดม่านทันทีด้วยความเมาเธอเลยพูดออกมาว่าช่างเหอะยังไงก็ไม่ใช่ญาติเราแล้วเธอก็ขึ้นกลับไปนอนบนเตียง
ตอนนั้นไฟในห้องจะถูกปิดทั้งหมดแต่เปิดทีวีทิ้งไว้ทำให้พอมีแสงเห็นภายในห้องพอทุกคนเริ่มเข้านอนเวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาทีก็มีเสียงดังมาจากกระจกด้านนอกลักษณะเหมือนมีใครเอาเล็บมาขูดกระจกแล้วก็ลากยาวๆลากแล้วก็หยุดลากแล้วก็หยุดตอนนั้นกระจกในห้องมี6 บานเสียงลากกระจกดังมาตั้งแต่กระจกบานแรกจนมาถึงกระจกบานสุดท้ายที่อยู่ตรงข้างเตียงนอนของเพื่อนเสียงกระจกตอนนั้นดังมากจนทำให้ทุกคนรีบลุกขึ้นมามองหน้ากันแต่ไม่ได้พูดอะไรสีหน้าทุกคนต่างสงสัยว่าเป็นเสียงอะไรเพราะเวลานี้ไม่น่าจะมีใครมาทำอะไรข้างนอกแล้วด้านนอกก็ไม่มีระเบียงเพื่อนผู้หญิงเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเปิดม่านดูจะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นตัวม่านในห้องจะเป็นม่านที่มีเชือกรูดต้องรูดพร้อมกันทั้ง2 ฝั่งม่านถึงจะถูกเปิดออกคุณปลายเดินไปจับที่รูดม่านฝั่งขวาและเพื่อนอีกคนที่เป็นกระเทยอยู่ฝั่งซ้ายส่วนเพื่อนผู้หญิงจะอยู่ตรงกลางรอมองว่าด้านนอกมีอะไรทุกคนนับ1นับ2นับ3แล้วก็ดึงม่านออกพร้อมกันตอนนี้คุณปลายจ้องไปมองที่หน้าเพื่อนของเธอเพื่อรอให้เพื่อนของเธอบอกว่าเจออะไรแต่เพื่อนผู้หญิงคนนี้กลับยืนนิ่งอ้าปากค้างเหมือนกับกำลังช็อกอยู่คุณปลายและเพื่อนอีกคนก็มองไปดูที่นอกกระจกสิ่งที่เธอเห็นคือมีใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแนบอยู่ที่หน้าบานกระจกด้านนอกผมเธอยาวมากดวงตาเธอแดงก่ำเธอค่อยๆยิ้มให้กับคุณปลายแล้วเลือดที่ดวงตาของเธอก็ค่อยๆไหลออกมาช้าๆพร้อมกับเสียงหัวเราะของเธอคุณปลายและเพื่อนตกใจมากถึงกับกรีดร้องออกมาเสียงดังด้วยความกลัวเธอรีบบอกให้เพื่อนปิดม่านเดี๋ยวนี้พอปิดเสร็จทุกคนก็พยายามตั้งสติกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าที่พวกเขาเห็นคืออะไรแต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงกรีดกระจกดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้เสียงค่อยๆลากยาวพร้อมกับมีเสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ด้านนอกทุกคนตกใจมากต่างคนต่างกรีดร้องแล้วก็เปิดประตูวิ่งไปที่หน้าลิฟต์จากนั้นก็กดลิฟต์ลงไปที่ด้านล่างฟอนต์ทั้ง3 คนพยายามเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พนักงานฟังแต่พนักงานก็ดูจะไม่เชื่อแล้วบอกว่าเมามาหรือเปล่าแล้วก็เห็นภาพหลอนไปเองซึ่งคุณปลายก็ยังยืนยันว่าเธอไม่ได้ดื่มเลยสักนิดแต่ยอมรับว่าเพื่อนของเธออีก2 คนดื่มแต่ทำไมทุกคนถึงมองเห็นเป็นภาพเดียวกันทั้งหมดพนักงานเลยไปเรียกยามให้มาช่วยดูตอนนี้ทั้งคุณปลายและเพื่อนๆรวมถึงยามและพนักงานก็พากันขึ้นมาดูในห้องว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอไปถึงตอนนี้ภายในห้องกลับเงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอเปิดม่านออกมาก็ไม่เห็นมีอะไรแต่คุณปายกับเพื่อนก็ยังยืนยันว่าจะไม่พักห้องนี้ซึ่งตอนนั้นถ้าจะไปหาโรงแรมอื่นก็คงไม่มีที่ไหนว่างทางโรงแรมเลยบอกว่าต้องรอถึงพรุ่งนี้ถึงจะสามารถเปลี่ยนห้องได้ทุกคนเลยตัดสินใจนอนอยู่ที่หน้าฟอนต์จนถึงเช้าและทางโรงแรมก็รีบเคลียร์ห้องพักที่มีคนเช็คเอาท์ออกไปห้องพักที่คุณปายได้จะเป็นห้องพักที่อยู่ชั้นเดิมแต่อยู่ถัดออกไปหลายห้องซึ่งพอเปิดหน้าต่างออกไปก็เจอกับดาดฟ้าเหมือนกันแต่จะอยู่ค่อนข้างไกลไม่ได้เห็นชัดเท่ากับห้องแรกคุณปายและเพื่อนรีบเข้าไปทำธุระทุกคนคุยกันว่าวันนี้จะไปทำบุญให้กับวิญญาณที่เจอมาเมื่อคืนในวันนั้นทั้งวันก็พากันเดินไปทำบุญอยู่หลายวัดจนกลับมาถึงห้องอีกทีก็เกือบ20 ทุ่มด้วยความเพลียทุกคนเลยรีบเข้านอนไม่มีแรงที่จะออกไปเที่ยวต่อตอนนี้ไฟในห้องถูกเปิดทิ้งไว้ทีวีก็เปิดให้เสียงดังและทุกคนก็เริ่มเข้านอนกันทุกคนหลับไปได้สักพักใหญ่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะแล้วก็มีเสียงเล็บขูดกระจกเหมือนกับคืนก่อนหน้านี้แต่รอบนี้หนักขึ้นจากที่มีแค่เสียงกรีดกระจกก็มีเสียงคนกำลังทุบกระจกเหมือนพยายามทุบกระจกให้แตกแล้วก็มีเสียงหัวเราะพร้อมกับเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเสียงพูดแบบนี้อยู่ซ้ำๆทุกคนกลัวมากแล้วจู่ๆเพื่อนผู้หญิงที่นอนอยู่ชิดกระจกก็ร้องออกมาเสียงดังเหมือนเธอโดนอะไรบางอย่างแล้วทันใดนั้นเองไฟทั้งห้องก็ดับลงเพื่อนของเธอกรีดร้องออกมาในความมืด
ก่อนที่ไฟจะสว่างขึ้นด้วยความตกใจคุณปลายเลยถามเพื่อนว่าเป็นอะไรเพื่อนเธอก็บอกว่าเจ็บแขนเหมือนมีใครมาหยิกคุณปลายเลยพูดไปว่าคิดไปเองหรือเปล่าเธอรีบให้เพื่อนทั้ง2 คนขึ้นมานั่งที่เตียงของเธอพยายามให้ทุกคนอยู่ห่างกระจกให้มากที่สุดเพื่อนผู้หญิงของเธอยื่นแขนมาให้ดูก็เจอเป็นรอยเล็บจิกจริงๆลักษณะเหมือนคนที่มีเล็บยาวๆจิกไปที่แขนซึ่งตอนนั้นทั้งเธอและเพื่อนทุกคนในห้องไม่มีใครไว้เล็บยาวสักคนยังไม่ทันที่ทุกคนจะหายกลัวเสียงเคาะประตูกระจกก็ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงหัวเราะตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วรีบลงไปที่ฟอนต์แล้วบอกกับพนักงานว่าเจออีกแล้วเธอพยายามเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่อยู่แล้วจะไปเก็บของออกตอนนี้อยากให้พนักงานโรงแรมกับยามไปอยู่เป็นเพื่อนตอนนั้นทุกคนก็ขึ้นไปที่ห้องอีกครั้งเพื่อที่จะเก็บของทั้งยามและพนักงานโรงแรมก็ยืนรอในห้องจนเก็บของเสร็จในห้องตอนนี้เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่เก็บของเสร็จกำลังจะเดินออกจากห้องตอนนั้นมีคุณปลายและเพื่อนอีก2 คนนำหน้าส่วนพนักงานเดินตามหลังมาและยามจะอยู่หลังสุดตอนที่คุณปลายยื่นมือไปจับลูกบิดกำลังจะเปิดประตูออกมาอยู่ๆก็มีเสียงกรีดกระจกดังขึ้นอีกครั้งตอนนี้ทั้งยามและพนักงานโรงแรมก็ได้ยินเสียงเหมือนกันหมดทุกคนค่อยๆหันไปมองตามเสียงดังมาจากกระจกด้านนอกแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงผู้หญิงหัวเราะดังไปทั่วทั้งห้องทุกคนตกใจมากรีบเปิดประตูออกมาจากห้องทันทีทั้งยามและพนักงานต่างก็กรีดร้องด้วยความกลัวพอเก็บของลงไปถึงหน้าฟอนต์ก็ตั้งใจว่าจะนั่งรออยู่ตรงนี้จนถึงเช้าเธอหันไปถามพนักงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พนักงานก็บอกว่าไม่รู้เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่ส่วนยามก็บอกว่าอยู่มาสักพักแล้วแต่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เวลาผ่านไปจนถึงตี 5ทุกคนยังคงคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อนก็ยังบ่นว่าเจ็บแขนอยู่แล้วตอนนั้นเองก็มีป้าแม่บ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาเตรียมเพื่อจะเข้าไปทำความสะอาดแม่บ้านได้ยินสิ่งที่คุณปลายและเพื่อนๆคุยกันเลยถามว่าเป็นอะไรกันทุกคนก็เล่าเรื่องที่เจอมาให้แม่บ้านฟังแม่บ้านก็ถามว่าชั้น11ใช่ไหมทุกคนก็ตอบว่าใช่แกเลยพูดว่าป้ามีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังอยากฟังกันไหมทุกคนมองหน้ากันแต่ยังไงคืนนี้ก็ไม่ได้นอนที่นี่อยู่แล้วด้วยความอยากรู้ก็เลยตอบแม่บ้านไปว่าอยากฟังป้าแม่บ้านเลยเริ่มเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อ5 ปีก่อนหน้านี้คนที่มาทำงานใหม่ๆจะไม่ทันได้รู้เรื่องพวกนี้หรอกช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่มีคู่รักคู่หนึ่งได้เข้ามาพักในโรงแรมนี้ซึ่งผู้ชายจะมาสัมมนาเป็นเวลา2 อาทิตย์เลยได้พักในโรงแรมยาวๆส่วนผู้หญิงที่มาด้วยก็ตั้งท้องได้ประมาณ4 เดือนช่วงนั้นผู้ชายมักจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่มาสัมมนาด้วยเกือบทุกวันแล้วได้ไปติดพันกับผู้หญิงในร้านเหล้าพอเธอรู้เธอก็เสียใจจากนั้นเธอก็คิดสั้นพยายามกรีดข้อมือตัวเองแต่โชคดีที่แม่บ้านมาเห็นก่อนเพราะโทรเข้ามาโทรศัพท์ในห้องแล้วไม่มีคนรับก่อนที่จะพาตัวเธอไปส่งที่โรงพยาบาลตอนนั้นเธอยังไม่เสียชีวิตเพราะเธอไม่ได้เสียเลือดมากในวันนั้นแฟนของเธอก็กลับมาที่ห้องแต่ก็ไม่เจอเธอเขาคิดว่าเธอน่าจะไปเดินเล่นข้างนอกเลยไม่ได้สนใจแล้วก็ยังคงออกไปเที่ยวเหมือนเดิมจนเช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับมาที่ห้องก็ยังไม่เจอเลยถามพนักงานจนรู้ว่าเธอกรีดข้อมือแล้วพักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเขาเลยรีบเข้าไปเยี่ยมเธอแต่ตอนนั้นก็เห็นว่าเธอยังสบายดีเลยไม่ได้สนใจอะไรมากซึ่งเธอต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายคืนแทนที่แฟนของเธอจะมานอนเฝ้าเขากลับไปห้องแล้วก็พาผู้หญิงอีกคนเข้ามานอนในตอนนั้นเองผู้หญิงคนที่ท้องได้เดินขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วเธอก็เห็นผ่านกระจกไกลๆว่าแฟนของเธอพาผู้หญิงอีกคนเข้ามาเธอค่อยๆเดินมาที่ขอบดาดฟ้าซึ่งด้านล่างจะเป็นป้ายโรงพยาบาลตรงกับรูปบวกพอดีเธอหยิบมือถือโทรหาแฟนของเธอพอแฟนเธอรับสายเธอก็พูดบอกให้เขาเปิดกระจกออกมามองด้านนอกแล้วพอเขาเปิดกระจกออกมาก็เห็นเธอกำลังทำท่าทางจะโดดตึกเขาตกใจมากยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไร
เธอก็หันมายิ้มให้แล้วก็โบกมือพร้อมกับกระโดดลงไปทันทีในตอนที่เธอกระโดดแฟนของเธอยังถือสายอยู่และก็ได้ยินเสียงตอนเธอกรีดร้องในโทรศัพท์พร้อมกับเสียงเธอหล่นไปจนถึงพื้นเขาตกใจมากรีบวิ่งลงไปดูที่หน้าโรงพยาบาลแต่สภาพเธอตอนนี้คือเธอเสียชีวิตคาที่ซึ่งดาดฟ้าที่เธอโดดจะอยู่ที่ประมาณชั้น6แล้วห้องที่แฟนเธอพักอยู่ก็คือชั้น11ห้องเดียวที่คุณปลายพักในคืนแรกถัดจากวันนั้นแฟนของเธอก็รีบเช็คเอาท์ออกจากห้องไปโดยไม่ได้นำศพเธอไปทำพิธีทำให้ตอนนั้นศพเธอกลายเป็นศพไร้ญาติไม่มีคนมารับซึ่งป้าแม่บ้านก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแล้วพอแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดก็เจอกับกำไลมืออันนึงที่คิดว่าน่าจะเป็นของเธอเลยได้เอามาเก็บไว้ให้หลังจากนั้นทุกๆครั้งที่แม่บ้านทำความสะอาดห้องนี้ก็จะเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ที่ดาดฟ้าเกือบทุกครั้งจนมีอยู่วันหนึ่งวิญญาณของเธอได้มาเข้าฝันป้าแม่บ้านบอกว่าให้ช่วยเอากำไลนี้ไปที่วัดให้หน่อยวิญญาณเธออยู่ที่นั่นแกก็ถามว่าวัดไหนก่อนที่วิญญาณจะบอกว่าวัดบางโพพอแม่บ้านได้มีโอกาสไปแถวนั้นก็ได้กำไลข้อมือไปคืนแล้วห้องพักห้องนั้นก็ไม่ค่อยเปิดให้ใครเข้าพักยกเว้นช่วงเทศกาลที่คนมาพักเต็มจริงๆพอได้ยินแบบนั้นทุกคนถึงกับขนลุกแล้วหลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพเพื่อนผู้หญิงของคุณปลายมีพี่ชายที่บวชเป็นพระตลอดชีวิตทุกคนได้เข้าไปหาหลวงพี่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เจอมาให้หลวงพี่ฟังพร้อมกับถามว่าทำไมทั้งที่ไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลยอยู่ดีๆเธอถึงเข้ามาหลอกหลวงพี่ก็บอกว่าจริงๆเธอไม่ได้ตั้งใจมาหลอกหรอกแต่เป็นเพราะช่วงเวลานั้นทั้ง3คนอยู่ในช่วงเวลาที่ดวงนำพาให้เจอกับสิ่งพวกนี้พอดีและได้จูนติดกับวิญญาณของเธอจนทำให้มองเห็นแล้วพอมีเพื่อนคนหนึ่งไปทักวิญญาณตอนนั้นก็รู้ว่าพวกเธอเห็นก็เลยเข้ามาหาเพราะคิดว่าคงจะสื่อสารกับพวกเธอได้แล้ววันนั้นทุกคนก็ทำบุญอีกครั้งทั้งทำบางสกุลเป็นบางสกุลตายแล้วเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปจนเวลาผ่านไป3 เดือนวันนั้นคุณปลายได้นั่งรถแท็กซี่ไปมหาลัยอยู่ๆแท็กซี่ก็ชวนคุณปลายคุยแล้วเขาก็พูดว่าน้องเคยเล่นหวยไหมคุณปลายก็ตอบไปว่าไม่เคยเล่นแล้วแกก็บอกว่าก่อนหน้านี้แกไปทำบุญกับศพที่ไม่มีญาติอยู่ที่วัดหนึ่งแล้วก็มีวิญญาณมาบอกหวยซึ่งเขาถูกไปหลายงวดมากๆรอบนี้ก็บอกมาเหมือนกันวิญญาณบอกว่ารอบนี้จะออก1 2 3แล้วพี่แท็กซี่ก็บอกให้คุณปลายไปลองซื้อดูถ้าถูกก็ให้ไปทำบุญที่วัดบางโพตอนนั้นคุณปลายก็นึกถึงวิญญาณที่ผู้หญิงที่เธอเห็นในเชียงใหม่เพราะจำได้ว่าแม่บ้านเคยบอกว่าเอากำไลไปคืนในวัดบางโพแต่คุณปลายก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญซึ่งวันนั้นเธอก็ได้ลองซื้อหวยดูปรากฏว่าหวยก็ออกเลขนั้นจริงๆออก3 ตัวตรงเธอเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังแล้วก็ตั้งใจจะไปทำบุญให้แต่ก็ไม่รู้ว่าวัดบางโพอยู่ที่ไหนแล้วก็คิดไปว่าทำบุญที่ไหนก็คงจะเหมือนกันเลยพาเพื่อนขับรถไปที่วัดแถวหลัก4แต่วันนั้นพระทุกรูปต่างก็ไปทำกิจนิมนต์ข้างนอกกันหมดไม่มีใครอยู่เธอกับเพื่อนเลยตัดสินใจนั่งแท็กซี่กลับแล้วบอกแท็กซี่ไปว่าให้ช่วยไปวัดบางโพให้หน่อยซึ่งทางแท็กซี่และพวกเธอก็ไม่รู้ว่าวัดอยู่ไหนคุณปายเลยคิดในใจว่าถ้าอยากให้ไปทำบุญที่วัดนั้นจริงๆก็ขอให้แท็กซี่พาไปหาวัดนั้นจนเจอแล้วเธอก็บอกแท็กซี่ให้ขับรถไปเรื่อยๆจนผ่านวัดหนึ่งดูป้ายวัดก็ไม่ใช่แล้วก็ผ่านไปอีกวัดหนึ่งตอนนั้นยังไม่ทันได้ดูชื่อวัดจู่ๆก็มีรถมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถแท็กซี่จนรถแท็กซี่ต้องหยุดพอหันไปมองที่ข้างทางปรากฏว่าก็เจอวัดบางโพจริงๆเธอลงไปทำบุญทำสังฆทานให้เรียบร้อยเพื่อนผู้หญิงคนที่ปากไวๆเธอพูดว่าอยากเห็นรูปหน้าศพของผู้หญิงคนนั้นทุกคนเลยพากันเดินเข้าไปยังจุดที่เก็บกระดูกที่มีรูปคนตายตั้งอยู่พอเดินไปเรื่อยๆก็เจอกับรูปหนึ่งเพื่อนผู้หญิงของเธอถึงกับซุดลงไปกับพื้นพอรูปนั้นคือคนเดียวกับผู้หญิงที่มาหลอกเธอในเชียงใหม่เธอจำหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นได้แม่นและนี่
ก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณปลายได้เจอมาโรงแรมเป็นอีกสถานที่ที่มีคนเข้าออกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดหลายสถานที่ก็มีประวัติแต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกปิดข่าวไว้เพื่อไม่ให้โรงแรมเสียชื่อเสียงทำให้คนที่เข้าไปพักไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโรงแรมหรือห้องที่เขาเข้าพักข้างในนั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้างจนบางทีก็ทำให้คนที่เข้าพักต้องพบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญเหมือนกับเรื่องนี้กับเรื่องที่มีชื่อว่าม่านรูดเขย่าขวัญเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณวุฒิเหตุเกิดเมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วในช่วงที่เขายังทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่งในย่านรัชดาคุณวุฒิจะมีรุ่นน้องในที่ทำงานที่สนิทมากคนหนึ่งขอสมมุติชื่อให้เป็นต้นแล้วกันนะครับคุณวุฒิกับต้นจะสนิทกันมากเวลาไปไหนมาไหนก็มักจะไปด้วยกัน2 คนหลังเลิกงานในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้ง2 คนมักจะไปดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านประจำร้านหนึ่งที่อยู่ห่างจากที่ทำงานของพวกเขาไม่มากนักในละแวกนั้นจะมีร้านนวดร้านหนึ่งใกล้ๆหลังจากที่พวกเขาดื่มกันได้ที่ก็มักจะชวนกันเข้าไปที่ร้านนวดและในบางครั้งก็ชวนผู้หญิงจากร้านนวดมาดื่มกันต่อจนมีอยู่วันหนึ่งคุณวุฒิก็นัดดื่มเหล้ากับรุ่นน้องตามปกติในคืนนั้นคุณวุฒิเข้าไปที่ร้านนวดแล้วก็ได้พาผู้หญิงในร้านคนหนึ่งมานั่งดื่มเบียร์ต่อที่ด้านหน้าพอเริ่มเมาได้ที่เขาก็ปรึกษาต้นว่าคืนนี้จะพาผู้หญิงไปพักที่โรงแรมไหนดีต้นเลยบอกว่ามีโรงแรมใกล้ๆห่างไปจากตรงนี้ไม่กี่กิโลซึ่งโรงแรมนี้จะเป็นทางผ่านบ้านของต้นเขาจะได้ขอติดรถไปลงที่บ้านด้วยเลยแล้วต้นยังสนิทกับคนที่ดูแลโรงแรมจะได้ช่วยให้เขาอำนวยความสะดวกเวลาเข้าพักคุณวุฒิก็ตอบตกลงพอเขาไปส่งต้นเสร็จก็ได้เดินเข้าไปเช็คอินในโรงแรมนี้มีลักษณะคล้ายกับเป็นม่านรูดที่สามารถขับรถขึ้นไปชั้น2ได้แล้วก็จอดรถในช่องหน้าโรงแรมได้เลยเขาเปิดประตูเข้าไปในห้องจากนั้นก็เดินเข้าไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนที่เขาจะลงไปนอนรอที่เตียงเพื่อให้ผู้หญิงคนที่มาด้วยเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวระหว่างนั้นคุณวุฒิก็หยิบรีโมทขึ้นมาเพื่อจะเปิดดูค่าเวลาแต่ไม่ทันที่จะกดปุ่มเปิดทีวีก็ถูกเปิดขึ้นมาเองแล้วทีวีในสมัยนั้นเวลามีรายการไหนที่เพิ่งฉายจบจะมีรายการขั้นที่เป็นคล้ายๆเสียงสวดธรรมะคุณวุฒิก็เลื่อนไปดูช่องอื่นๆแต่ก็เจอแต่รายการเดิมก็เลยปิดทีวีไปแล้วเขาก็มานั่งดูดบุหรี่ต่ออยู่บนเตียงระหว่างนั้นจู่ๆทีวีก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งทั้งที่รีโมทยังถูกตั้งอยู่หน้าทีวีและเขาเองก็ยังไม่ได้ไปแตะต้องรีโมทเลยสักนิดที่จอทีวีตอนนี้เป็นจอลายๆหลายสีเหมือนกับทีวีไม่มีสัญญาณตอนนั้นคุณวุฒิคิดว่าทีวีน่าจะเสียแล้วก็ไม่มีช่างมาซ่อมเลยเดินไปปิดทีวีอีกครั้งแล้วผู้หญิงคนที่มาด้วยกันก็ออกมาจากห้องน้ำพอดีทั้งคุณวุฒิและเธอก็เริ่มทำธุระกันอยู่บนเตียงจนมีอยู่ช่วงหนึ่งจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็เอาเล็บจิกไปที่แขนของคุณวุฒิอย่างแรงเขาถึงกับร้องออกมาแล้วก็ถามเธอว่าหยิกพี่ทำไมเธอก็พูดมาว่าพี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมคุณวุฒิพยายามเงี่ยหูฟังก็ได้ยินเป็นเสียงอะไรบางอย่างอยู่บนเพดานชั้น2เขาคิดว่าไม่ใช่เสียงหนูเดินแน่ๆลักษณะเสียงที่ได้ยินน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆกำลังใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างขูดไปมาแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคลานตอนนั้นเวลาก็ตี 3กว่าเขาก็ได้แต่บ่นไปว่าดึกดื่นทำไมยังมีช่างมาซ่อมอะไรเวลานี้อีกแล้วก็บอกผู้หญิงคนนั้นว่าไม่ต้องสนใจจนเวลาผ่านไปตอนนี้ด้านบนห้องก็ไม่มีเสียงแล้วแต่จู่ๆฝักบัวในห้องน้ำอยู่ดีๆก็ถูกเปิดออกมามีเสียงน้ำหยดลงพื้นแล้วก็มีเสียงรูดม่านที่เป็นพลาสติกด้านในห้องน้ำเหมือนกำลังมีคนเปิดออกพร้อมกับเสียงคนเดินไปมาและถูสบู่อยู่ข้างในราวกับว่ามีใครบางคนกำลังอาบน้ำอยู่
ทั้งคุณวุฒิและผู้หญิงของเขาต่างก็ได้ยินเหมือนกันทั้งสองคนหันไปมองที่ห้องน้ำคุณวุฒิเป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้วตอนนั้นเขาคิดแค่ว่าน่าจะเป็นเสียงของคนข้างห้องที่กำลังอาบน้ำแล้วก็ดังมาข้างในห้องเขาพยายามไม่สนใจแล้วหันไปคุยกับผู้หญิงต่อแต่แล้วไม่นานทีวีที่ดับอยู่ดีๆก็ติดขึ้นมาอีกครั้งตอนนี้เขาเริ่มโมโหลักษณะทีวีในห้องน้ำเป็นทีวีติดกับผนังเขาเดินไปดึงปลั๊กออกทันทีระหว่างที่กำลังจะเดินกลับไปที่เตียงเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาดูเวลาตอนนี้ก็เกือบจะตี 5พรุ่งนี้เขาต้องรีบไปทำธุระเลยบอกผู้หญิงให้รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากห้องกันเขาเดินไปเปิดไฟห้องให้สว่างระหว่างนั้นคุณวุฒิก็ไปยืนรอเธออยู่ที่ด้านหน้าประตูเขาหันไปมองที่เตียงนอนคุณวุฒิถึงกับยืนนิ่งเพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือบนเตียงมีคราบเลือดเต็มไปหมดเป็นลักษณะคล้ายเลือดกระเซ็นไปทั่วห้องตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะเป็นสีอะไรบางอย่างที่แม่บ้านทำหกเอาไว้ตอนที่เขาเข้ามาแล้วก็ไม่ได้สังเกตเพราะตอนที่เข้ามาถึงเขาก็ตรงไปที่เตียงเลยไม่ได้เปิดไฟแต่พอเขามองจ้องไปที่เตียงชัดๆรู้สึกว่ารอยเลือดนั้นเป็นรอยที่ใหม่มากลักษณะเลือดยังคงดูเปียกๆแล้วก็มีกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วทั้งห้องเขารีบหันหลังไปที่กระจกตู้เสื้อผ้าทันทีเพราะคิดว่าเลือดออกมาจากด้านหลังเขาหรือเปล่าแต่ที่หลังเขาก็ปกติไม่ได้มีคราบเลือดหรือรอยอะไรคุณวุฒิเริ่มรู้สึกไม่ดีเขาเลยเปิดประตูออกไปรอผู้หญิงคนนั้นข้างนอกพอเธอออกมาก็พาเธอไปที่ด้านหน้าโรงแรมเพื่อเรียกแท็กซี่ให้เธอนั่งกลับระหว่างที่นั่งรอแท็กซี่เขาก็ถามเธอว่าวันนี้ประจำเดือนมาหรือเปล่าเธอก็ตอบว่าประจำเดือนเพิ่งหมดไปได้10 วันคุณวุฒิได้แต่สงสัยแล้วก็นึกถึงสิ่งที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ว่ามันคืออะไรแต่ก็ได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจเวลาผ่านไปเกือบ1 อาทิตย์คุณวุฒิได้นัดต้นมานั่งกินกันที่ร้านเดิมในตอนนั้นคุณวุฒิได้ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงแรมนั้นไปแล้วแต่จู่ๆต้นก็ถามขึ้นมาว่าพี่คืนนั้นเป็นไงบ้างดีไหมคุณวุฒิก็ทำสีหน้างงๆแล้วถามไปว่าอะไรดีไหมคืนนั้นไงพี่ที่พี่ได้สาวไปอ่ะดีไหมคุณวุฒิเลยตอบไปว่าก็ดีแล้วต้นก็ถามต่อว่าโรงแรมล่ะพี่เป็นไงดีไหมคุณวุฒิก็ตอบไปว่าเฉยๆไม่ดีเท่าไหร่แล้วอยู่ๆต้นก็พูดออกมาว่าตอนที่พี่นอนพี่ได้เจออะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่าพอคุณวุฒิได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับหันไปมองหน้าต้นตอนนี้คุณวุฒิโมโหมากเขาถามต้นว่าทำไมถึงถามแบบนี้ที่ถามเพราะโรงแรมนี้มันมีอะไรใช่ไหมรู้ว่ามันมีทำไมถึงไม่บอกทำไมถึงยังให้พี่เข้าไปนอนแล้วเขาก็ด่าต้นไปเยอะมากแต่ก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ต้นฟังเขาได้บอกให้ต้นเล่ามาก่อนว่าคนอื่นที่เคยเจอได้เจอแบบไหนมาบ้างต้นก็บอกว่าส่วนใหญ่เขาจะได้ยินเสียงคนอาบน้ำเสียงคนเคาะประตูบ้างแต่พอเปิดไปก็ไม่เจอใครคุณวุฒิเลยเริ่มเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับต้นฟังบอกว่าเขาเจอทั้งเสียงคนบนเพดานเสียงคนอาบน้ำทีวีเปิดปิดเองแล้วก็ยังมีคราบเลือดบนที่นอนพอเล่าจบคุณวุฒิก็บอกให้ต้นเล่าประวัติของโรงแรมนี้ให้ฟังต้นเล่าว่าก่อนหน้านี้เมื่อ5 ปีที่แล้วมีนักศึกษาหญิงของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้มากินยาฆ่าตัวตายในขณะที่เธอยังสวมชุดคุยรับปริญญาแต่ห้องที่เธอตายจะเป็นห้องที่อยู่ริมสุดห้องสุดท้ายไม่ใช่ห้องที่คุณวุฒินอนแล้วหลังจากนั้นคนก็จะเริ่มเจออะไรแปลกๆในโรงแรมนี้พอคุยเรื่องนี้จบทั้งสองคนก็นั่งกินเหล้ากันต่อจนเวลาเริ่มผ่านไปดึกมากแล้วก็เหมือนเดิมคุณวุฒิกับต้นได้เข้าไปที่ร้านนวดก่อนจะออกมาพร้อมกับผู้หญิง1 คนแล้วก็ได้พากันนั่งดื่มหน้าร้านกันต่อสักพักในช่วงนั้นร้านอาบอบนวดจะปิดดึกมากไม่เหมือนกับในปัจจุบันทำให้หาโรงแรมค่อนข้างยากคุณวุฒิโทรไปเช็คโรงแรมหลายที่ก็ไม่มีที่ไหนว่าง
ต้นเลยเสนอว่าให้ไปนอนโรงแรมเดิมจะได้แวะไปส่งเขาที่บ้านด้วยแต่คุณวุฒิก็ยังยืนยันว่าจะไม่ไปเพราะรอบนี้เขารู้ประวัติแล้วผู้หญิงคนที่มาด้วยก็สงสัยว่ามีอะไรคุณวุฒิเลยเล่าประวัติและสิ่งที่เขาเจอมาให้ฟังแต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่กลัวผีมันไม่มีจริงหรอกแล้วก็เชียร์ให้คุณวุฒิไปนอนที่โรงแรมนั้นเลยต้นก็พูดกล่อมกับคุณวุฒิอีกว่าโรงแรมนี้ไม่เคยมีใครเจอผีมานานมากแล้วก็เพิ่งมีคุณวุฒิที่เพิ่งมาเห็นแต่ปกติคนที่โดนผีที่นี่หลอกจะโดนหลอกแค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปก็ไม่เห็นอีกตอนนี้ทั้งความเมาแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่กลัวเขาเลยเอาเรื่องผีไว้ทีหลังตอนนี้จะเอาเรื่องผู้หญิงก่อนเลยตัดสินใจไปเช่าโรงแรมเดิมอีกครั้งรอบนี้ต้นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่กินเบียร์เป็นเพื่อนอีกสักกระป๋องก่อนที่เขาจะกลับบ้านเพราะเขาอยู่แถวนี้มานานก็ไม่เคยเข้าไปดูโรงแรมนี้สักครั้งพอไปถึงโรงแรมห้องที่ได้คืนนี้จะเป็นอีกห้องนึงถัดจากห้องที่เขานอนรอบที่แล้วทั้ง3คนเข้าไปในห้องผู้หญิงคนที่มาด้วยก็พูดว่าเดี๋ยวพี่กินเบียร์แล้วคุยกันไปก่อนแล้วกันนะหนูขอนอนพักก่อนวันนี้เหนื่อยมากพี่เสร็จแล้วก็ปลุกแล้วกันแล้วเธอก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงทั้งชุดที่เธอใส่มาลักษณะที่เธอนอนคือนอนตะแคงอยู่ริมขวาสุดของขอบเตียงนอนหดตัวแล้วหัวของเธอก็ทับกับมือข้างหนึ่งเอาไว้คุณวุฒิกับต้นก็ได้นั่งดื่มกันต่อตอนแรกตั้งใจว่าจะคุยกันสัก5 นาทีแล้วจะให้ต้นกลับบ้านแต่คุยไปคุยมาก็เกิดติดลมจนเวลาผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงเขานึกขึ้นได้ว่าผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่บนเตียงเขาเลยหันเข้าไปดูเธอยังคงนอนอยู่ท่าเดิมในใจก็คิดว่าเธอไปง่วงมาจากไหนแล้วทำไมถึงนอนแต่ท่าเดิมปกติถ้าคนนอนท่านี้นานๆแขนก็น่าจะชาไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าเธอน่าจะง่วงจริงๆคุณวุฒิหันไปคุยกับต้นต่อจนคิดว่ามันเริ่มดึกมากแล้วต้นก็ขอตัวกลับคุณวุฒิได้เดินไปส่งที่ประตูแล้วเขาก็หันมามองที่เตียงอีกรอบผู้หญิงคนนั้นยังคงนอนอยู่เลยไม่กล้าปลุกเขาลุกไปหยิบน้ำมาดื่มแล้วนั่งดูดบุหรี่อยู่สักพักจนบุหรี่บดมวนจากนั้นก็เข้าไปในห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนผ้าขนหนูแล้วก็มานั่งที่เตียงคุณวุฒิจะเป็นคนที่ห้อยพระองค์หนึ่งติดตัวอยู่ตลอดเวลาเขายื่นมือจะไปปลุกผู้หญิงคนนั้นแต่พอเขาแตะตัวเธอจากที่เธอหลับอยู่เธอก็ลุกพรวดขึ้นมาทันทีแล้วก็กรีดร้องออกมาสีหน้าเธอดูตกใจมากเธอขยับไปที่หัวเตียงเอาหลังพิงกำแพงแล้วก็นั่งกอดเข่าเธอกรีดร้องอยู่อย่างนั้นน้ำตาเธอก็ไหลตอนนี้คุณวุฒิเริ่มกลัวเพราะท่าทางเธอแปลกๆตอนแรกก็คิดว่าเธอผีเข้าตัวเขาเองก็ไม่กล้าเข้าใกล้แต่พอดูไปดูมาคิดว่าไม่น่าจะใช่เขาเลยถามเธอว่าเป็นอะไรแต่เธอก็ยังคงนั่งตัวสั่นเขาค่อยๆเอามือไปเขย่าที่ไหล่เธอพอมือคุณวุฒิไปแตะที่ไหล่เธอเท่านั้นผู้หญิงคนนี้ก็กรีดร้องแล้วลุกออกจากเตียงเธอวิ่งไปที่ประตูหน้าห้องทั้งที่ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเธอพยายามบิดกลอนประตูเพื่อจะเปิดแต่ก็มีโซ่เหล็กขั้นไว้ท่าทางเธอดูลนมากพอเธอเอาเหล็กออกได้แล้วเธอก็เปิดประตูห้องไปได้แล้วก็วิ่งออกไปด้านนอกจากนั้นก็ไปยืนอยู่ชิดกำแพงห้องฝั่งตรงข้ามคุณวุฒิได้วิ่งตามเธอออกไปแล้วถามเธอว่าเป็นอะไรแต่เธอก็ยังคงร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่เธอเริ่มได้สติเธอเล่าให้เขาฟังว่าตอนที่เธอนอนอยู่เธอก็ได้ยินเสียงคนเดินไปทั่วห้องไปหมดด้วยความสงสัยเธอพยายามลืมตาขึ้นมาเห็นเป็นเงาสีดำกำลังเดินอยู่รอบๆเตียงเงาที่เธอเห็นมีเยอะมากตอนนั้นเธอก็ตกใจกำลังจะลุกขึ้นแต่ลุกยังไงก็ลุกไม่ขึ้นลักษณะเหมือนโดนผีอำเธอบอกว่าเธอได้ยินทุกอย่างทั้งที่คุณวุฒิพูดเห็นว่าเขาดื่มน้ำแล้วก็ดูดบุหรี่แต่เธอขยับตัวไม่ได้จะร้องให้ช่วยก็ทำไม่ได้จนสุดท้ายคุณวุฒิเอามือมาแตะที่ตัวเธออยู่ดีเธอก็รู้สึกว่าเธอหลุดออกมาแล้วก็เป็นอย่างที่คุณวุฒิเห็นคุณวุฒิได้แต่ยืนปลอบเธออยู่หน้าห้องเธอบอกอีกว่าเธอไม่ขอเข้าไปในห้องแล้วตอนนี้อารมณ์ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด
คุณวุฒิคิดแค่ว่าต้องพาเธอออกไปข้างนอกโรงแรมให้ได้แล้วเดี๋ยวเรียกรถไปส่งให้เธอระหว่างนั้นเขาก็เดินไปหยิบของใช้และเสื้อผ้าในห้องแต่พอเปิดประตูในห้องความแปลกคือที่พื้นห้องและข้างบนเตียงกลับมีเส้นผมเต็มไปหมดลักษณะเป็นเส้นผมหยิกๆแต่ยาวมากจะว่าผมของเขาก็ไม่ใช่หรือเป็นผมของผู้หญิงที่เขาพามาเธอก็เป็นคนผมตรงเขาพยายามไม่สนใจรีบเก็บของให้เสร็จแล้วก็กำลังจะเดินออกมาจากห้องแต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงลมพัดออกมาจากที่ใต้เตียงทำให้ผ้าปูที่นอนถึงกับเปิดออกแล้วก็มีเส้นผมปลิวออกมาจากใต้เตียงรอบนี้เส้นผมเยอะมากๆเยอะราวกับเป็นพื้นที่ร้านตัดผมเขารีบเปิดประตูออกมาจากห้องทันทีแล้วคืนนั้นก็ผ่านไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้โทรหาต้นและนัดต้นกินข้าวกลางวันคุณวุฒิเล่าเรื่องทั้งหมดให้ต้นฟังแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกลักษณะเส้นผมที่เขาเจอเขาถามต้นก่อนเลยว่าผู้หญิงคนนั้นลักษณะผมเป็นแบบไหนต้นก็ทำสีหน้างงๆแล้วก็ตอบว่าคนที่ตายเป็นคนผมหยิกคุณวุฒิก็ถามกลับไปอีกว่าหยิกขนาดไหนเพราะหยิกมันมีหยิกหลายแบบมากต้นนั่งคิดอยู่สักพักแล้วก็บอกว่าหยิกเหมือนดาราที่ชื่อจันจิราจูแจ้งคุณวุฒิถึงกับขนลุกไปทั้งตัวจันจิราจูแจ้งคือดาราดังในยุคนั้นเธอเป็นผู้หญิงที่ผมค่อนข้างหยิกมากๆซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่คุณวุฒิเห็นเขาเลยถามต้นไปว่าเสาร์อาทิตย์นี้ว่างไหมเขาอยากไปดูห้องที่ผู้หญิงคนนั้นตายหน่อยอยากพิสูจน์ว่าวิญญาณมันมีจริงๆหรือเปล่าพอถึงวันอาทิตย์ตอนนั้นเป็นเวลา 10 โมงกว่าต้นได้คุยกับคนในโรงแรมที่รู้จักเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าให้ช่วยไปเปิดห้องให้หน่อยทั้งสองคนเดินเข้าไปในโรงแรมตรงไปยังห้องสุดท้ายที่มีผู้หญิงฆ่าตัวตายแล้วเขาก็เปิดประตูออกด้วยความที่ห้องไม่ได้เปิดให้ใช้ทำให้มีฝุ่นเกาะเยอะมากๆและอยู่ดีๆขนเขาก็ลุกชันไปทั้งตัวคุณวุฒิยื่นมือไปเปิดไฟก่อนที่ไฟในห้องจะติดแต่ลักษณะเหมือนไฟจะเสียไฟทั้งห้องติดๆดับๆอยู่อย่างนั้นทุกดวงแล้วความแปลกของห้องนี้คือด้านในห้องจะมีหิ้งพระตั้งอยู่ด้านมุมสุดซึ่งหิ้งพระอยู่ค่อนข้างสูงเลยทำให้มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ด้านบนแต่ก็มีธูป1 ดอกที่ถูกจุดทิ้งไว้นานแล้วคุณวุฒิหันไปหาต้นตอนนี้เขาก็เห็นถึงความผิดปกติบางอย่างลักษณะต้นยืนตัวตรงตัวเขาเกร็งเหมือนขยับตัวไม่ได้เขาหันไปที่มุมห้องตรงจุดที่ตั้งหิ้งพระมือเขาแนบลำตัวคุณวุฒิถามว่าเป็นอะไรแต่เขาก็นิ่งตัวสั่นๆสายตาเขายังจ้องมองไปที่มุมห้องแล้วในตอนนั้นเองนิ้วชี้ของเขาก็ค่อยๆยกขึ้นในขณะที่แขนยังแนบลำตัวนิ้วค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆแล้วชี้ไปที่ด้านหน้าคุณวุฒิหันไปมองปรากฏว่าเห็นเป็นเงาดำๆเงาหนึ่งกำลังกอดตัวเป็นลักษณะคล้ายกับคนเขาเห็นแบบนั้นก็รีบจูงมือต้นออกมาทันทีตอนนี้ทั้งสองคนรู้สึกกลัวมากคุณวุฒิรีบยกมือไหว้แล้วก็พูดกับสิ่งที่อยู่ในห้องว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาลบหลู่แค่อยากจะมาพิสูจน์อะไรบางอย่างถ้าเขาทำอะไรให้ไม่พอใจก็ขอโทษด้วยแล้วพรุ่งนี้เขาจะรีบทำบุญไปให้ก่อนที่เขาจะพาต้นกลับบ้านแล้ววันถัดมาคุณวุฒิก็ไปทำบุญให้กับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นอย่างที่เขาได้สัญญาไว้แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่กล้าไปนอนพักในโรงแรมนี้อีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณวุฒิได้เจอเรื่องราวของคนที่พบเจอวิญญาณในโรงแรมระหว่างที่เขาได้ไปทำงานที่กรุงเทพจนทำให้เขาต้องย้ายโรงแรมในคืนนั้นแต่แล้ววิญญาณกลับตามมาหลอกหลอนเขาทุกที่จนทำให้เขาแทบจะไม่ได้นอนและเขาต้องหาสาเหตุว่าวิญญาณตัวนี้มาจากที่ไหนกับเรื่องที่มีชื่อว่าตุ๊กตาชุดราตรีเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนิดทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถมาหลายปี
จนวันหนึ่งทางบริษัทต้องการทำวิดีโอเพื่อสาธิตวิธีการขับรถให้กับพนักงานคนอื่นๆเพื่อดูเป็นแนวทางโดยมีอาจารย์ประจำบริษัทคนหนึ่งเป็นคนคัดเลือกพนักงานที่จะไปขับรถในการสาธิตครั้งนี้อาจารย์เห็นว่าคุณนิดขับรถมานานมากแล้วและเขาก็เคยนั่งรถที่คุณนิดขับรู้สึกว่าคุณนิดขับรถได้ดีเลยเลือกคุณนิดมาเป็นขับรถในการถ่ายทำวิดีโอครั้งนี้เมื่อสรุปกันเสร็จเรียบร้อยทางบริษัทก็ได้ให้ทีมที่จะไปทำคลิปได้มีเวลาเตรียมตัว3 วันก่อนที่จะมานัดเจอกันอีกทีที่กรุงเทพโดยวางแผนไว้ว่าจะใช้เวลาถ่ายทำ1 วันและฉากในตอนกลางคืนอีก1 คืนทำให้ทุกคนต้องนอนพักในกรุงเทพระหว่างนั้นคุณนิดก็ได้กลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อนให้เต็มที่ส่วนอาจารย์ก็กลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อเตรียมวิธีการทำงานคุณนิดรู้จักกับอาจารย์คนนี้มาสักพักใหญ่แล้วทั้ง2 คนค่อนข้างสนิทกันในระดับหนึ่งซึ่งก็มีหลายครั้งที่อาจารย์จะโทรมาเล่นกับคุณนิดแล้วก็ปรึกษาเรื่องส่วนตัวบ้างบางครั้งก็โทรมาคุยเพื่อหาวิธีการขับขี่จนเวลาผ่านไปเข้าวันที่2ของการพักผ่อนอาจารย์ได้โทรหาคุณนิดเขาบอกว่าช่วงนี้เขามีอาการแปลกๆเขาไม่ค่อยมีแรงรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวไปหมดซึ่งคุณนิดก็ได้ตอบไปว่าน่าจะเป็นเพราะอาจารย์เครียดจากการต้องทำวิดีโอยิ่งใกล้ถึงวันถ่ายแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอย่าไปคิดมากเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ต้องถ่ายทำวิดีโอทุกคนไปถึงสถานที่ตั้งแต่เช้าอาจารย์ก็เรียกทุกคนให้มานั่งประชุมว่าจะต้องถ่ายแบบไหนบ้างถ่ายมุมไหนบ้างโดยทุกครั้งที่ขับรถอาจารย์จะนั่งอยู่ข้างๆคุณนิดแล้วให้คนถ่ายขับรถตามมาจากด้านหลังอีกทีเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเที่ยงตอนนี้ก็คุยกันลงตัวแล้วว่าจะเอามุมไหนบ้างทุกคนก็เตรียมตัวส่วนคุณนิดกับอาจารย์ก็ขึ้นรถเตรียมที่จะขับรถไปทุกคนเริ่มถ่ายทำกันไปเรื่อยๆตามที่วางแผนกันไว้คุณนิดสังเกตว่าอาจารย์มีสีหน้าแปลกๆตอนนี้เขาดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาตอนประชุมก็พูดตะกุกตะกักแล้วพอนั่งในรถแกก็นั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรสักคำซึ่งปกติอาจารย์จะเป็นคนมีนิสัยพูดเก่งแกมักจะชวนคุณนิดคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาตอนนี้ก็ผ่านไปจนเกือบ4 ทุ่มวิดีโอที่ถ่ายก็ได้ครบตามทั้งหมดที่อยากได้ทุกคนได้นำไฟล์วิดีโอมาเปิดเพื่อดูพร้อมกันแต่แล้วพออาจารย์ได้เปิดดูแกก็บอกว่ายังไม่ค่อยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มถ่ายกันใหม่อีกรอบทำให้คืนนั้นทุกคนต้องค้างคืนที่กรุงเทพก่อนคุณนิดไม่ค่อยคุ้นชินกับเส้นทางในกรุงเทพมากนักเลยขอให้อาจารย์เป็นคนขับเพื่อหาที่พักเพราะอาจารย์แกเข้ามากรุงเทพค่อนข้างบ่อยแต่ตอนนี้ลักษณะแกดูเหม่อๆแปลกๆแกขับรถไปเจอโรงแรม1แล้วแกก็ขับผ่านไปจนไปเจอกับโรงแรมที่2แกก็ยังคงขับรถผ่านไปอีกในตอนนั้นก็เริ่มดึกมากแล้วเวลาก็เกือบจะเที่ยงคืนจนสุดท้ายผ่านไปเจอโรงแรมที่3โรงแรมนี้ด้านหน้ามีลักษณะเป็นห้องหลายชั้นหลังโรงแรมจะมีห้องพักอีกแบบลักษณะคล้ายกับม่านรูดอาจารย์ขับเข้ามาที่หน้าทางเข้าของโรงแรมแกขับเข้าไปจนถึงหน้าล็อบบี้แต่แล้วอาจารย์ก็ขับเลยล็อบบี้ไปแล้วอ้อมไปทางด้านหลังที่เป็นม่านรูดคุณนิดก็สงสัยว่าอาจารย์จะมาทำไมตรงนี้ก่อนที่อาจารย์จะวนรอบโรงแรมแล้วกลับมาจอดที่หน้าล็อบบี้ตรงจุดเดิมคุณนิดหันไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะขับวนทำไมเมื่อกี้ก็ผ่านหน้าล็อบบี้ตรงนี้ด้วยความที่ตอนนั้นแกดูลอยๆสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแกก็ตอบมาว่าอ้าวเหรอเราผ่านมาตรงนี้แล้วเหรอก่อนที่แกจะเปิดประตูลงจากรถไปโดยที่ประตูก็ไม่ยอมปิดคืนรถก็ไม่ดับเครื่องจนคุณนิดต้องลงมาจากรถแล้วก็ไปดับเครื่องให้อาจารย์เดินตรงไปที่หน้าล็อบบี้แล้วก็เช็คอินห้องที่ได้จะเป็นห้องชั้น2พนักงานหยิบกุญแจมาให้พร้อมกับน้ำดื่มให้2 ขวดแล้วก็ชี้ไปด้านบนพร้อมกับบอกว่า
ให้ขึ้นไปชั้น2แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปจะเจอห้องตามหมายเลขที่อยู่ในกุญแจซึ่งเขาได้แค่ชี้บอกแล้วก็รออยู่ด้านล่างไม่ขึ้นไปส่งที่ห้องพอคุณนิดกับอาจารย์ขึ้นไปที่ชั้น2ลักษณะด้านในโรงแรมขึ้นไปชั้นบนจะมีห้องโถงกว้างๆที่เปิดโล่งๆพอให้เห็นบรรยากาศข้างนอกเลี้ยวซ้ายไปจนเกือบสุดก็จะเจอกับห้องที่อาจารย์และคุณนิดนอนอยู่ในตอนนั้นอาจารย์ขอออกไปดูดบุหรี่ข้างนอกส่วนคุณนิดก็กำลังจัดเตรียมเสื้อผ้าก่อนที่เขาจะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้านอนระหว่างที่เขาอาบน้ำเสร็จก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าคุณนิดรีบเดินไปดูปรากฏว่าเป็นมือถือของอาจารย์สายที่โทรมาเป็นภรรยาของแกซึ่งแกน่าจะไม่ได้หยิบมือถือไปพอคุณนิดรับสายแล้วก็บอกว่าอาจารย์ไปดูดบุหรี่ข้างนอกเดี๋ยวเขาจะไปตามอาจารย์มาให้แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์โทรกลับไปอีกทีจากนั้นคุณนิดก็หยิบมือถือออกไปจากห้องเพื่อเดินไปหาอาจารย์เขาเปิดประตูออกไปแล้วก็เดินมาที่ห้องโถงแต่กลับไม่เจออาจารย์อยู่ตรงนั้นเลยตัดสินใจลงไปที่หน้าล็อบบี้คิดว่าอาจารย์น่าจะลงไปดูดบุหรี่ข้างล่างเขาเดินหาอาจารย์อยู่ที่หน้าโรงแรมสักพักก็ไม่เจอเลยตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องระหว่างที่เดินกลับอยู่นั้นเองปรากฏว่าอาจารย์ยืนอยู่ที่ห้องโถงชั้น2แกกำลังยืนดูดบุหรี่อยู่คุณนิดเลยถามไปว่าอาจารย์มายืนดูดบุหรี่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อกี้ผมเดินหาไม่เจอด้วยความที่สนิทกับอาจารย์เลยพูดกลับมาว่ากูก็ยืนดูดอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะกูเห็นมึงเดินผ่านลงไปข้างล่างก็ยังคิดอยู่ว่ามึงเดินไปไหนก่อนที่จะถามว่ามีอะไรคุณนิดเลยบอกว่าภรรยาแกโทรมาแล้วบอกให้แกโทรกลับหน่อยอาจารย์เลยดับบุหรี่ที่กำลังดูดอยู่แล้วเดินนำเข้าห้องไปคุณนิดได้แต่ยืนงงๆเพราะจำได้ว่าผ่านมาแล้วไม่เห็นอาจารย์จริงๆแต่เขาพยายามไม่คิดอะไรคิดว่าคงน่าจะไม่ได้สังเกตเองตอนนั้นเขากำลังจะหันไปหาอาจารย์เพื่อเดินตามหลังอาจารย์ไปแต่แล้วจู่ๆก็เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเดินตามหลังอาจารย์อยู่ผู้หญิงคนนี้ลักษณะผมยาวใส่ชุดราตรีสีเขียวๆยาวไปถึงพื้นแขนของเธอทั้งสองข้างไขว้หลังอยู่และมีเชือกสีขาวรัดไว้ด้วยความที่คุณนิดเป็นคนเจอเรื่องพวกนี้ค่อนข้างบ่อยเขารู้ทันทีเลยว่าผู้หญิงที่เดินตามอาจารย์อยู่นั้นไม่น่าจะใช่คนแน่ๆเขารีบเดินตามอาจารย์ไปเพื่อจะเรียกแต่ระหว่างนั้นตัวคุณนิดกำลังจะใกล้ถึงตัวอาจารย์คุณนิดเรียกอาจารย์แต่อาจารย์ก็ยังนิ่งเหมือนไม่ได้ยินเสียงระหว่างที่เขายังคงเรียกอยู่นั้นผู้หญิงคนที่อยู่ข้างหลังแกก็หยุดเดินคุณนิดถึงกับต้องหยุดตามเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหัวมาหาเขาช้าๆในขณะที่ตัวของเธอยังยืนหันหลังอยู่หัวของผู้หญิงคนนั้นหันมาจนสุดตอนนี้คุณนิดตกใจมากเขาทำอะไรไม่ถูกสีหน้าของผู้หญิงคนนั้นเลอะไปด้วยน้ำหนองดวงตาเธอแดงก่ำพร้อมกับลิ้นที่ยาวมาจนเกือบจะถึงคางในตอนนั้นคุณนิดขาสั่นทำอะไรไม่ถูกสีหน้าของผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวมากน้ำหนองก็ไหลหยดลงพื้นตลอดเวลาเขากลัวจนเข่าสุดนั่งลงไปกับพื้นถึงกับฉี่ราดเลอะเต็มกางเกงไปหมดเขาบอกว่าน้ำหนองที่หน้าของผู้หญิงคนนั้นไหลมาเยอะมากเยอะจนไหลเข้าไปในห้องแล้วเธอก็เดินผ่านประตูเข้าไปในตอนนั้นอาจารย์ก็กำลังจะเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าห้องแล้วเขาก็หันมาเรียกคุณนิดไอ้นิดอาจารย์มองหาคุณนิดไม่เจอเขามองลงไปข้างล่างเห็นคุณนิดนั่งอยู่ที่พื้นแกก็ถามว่าไปนั่งทำอะไรตรงนั้นทำไมไม่เข้าห้องด้วยความช็อกคุณนิดได้แต่กระอึกกระอักพูดอะไรไม่ออกอาจารย์เลยดึงแขนเขาให้เข้าห้องแต่คุณนิดก็เอาเท้าเอามือยันไว้ไม่ยอมเข้าพร้อมกับพูดกับอาจารย์เสียงดังว่าไม่เข้าผมไม่เข้าผีอาจารย์ผีมันอยู่ข้างในยังไงผมก็ไม่เข้าเสียงเขาสั่นด้วยความกลัวตอนนั้นคุณนิดพูดเสียงดังมากผมไม่เข้ายังไงผมก็ไม่เข้าอาจารย์ก็พยายามดึงคุณนิดไอ้นิดมึงเป็นอะไรเนี่ยเข้าห้องได้แล้ว
ตอนนั้นคนอื่นๆที่อยู่รอบๆห้องก็ออกมามุงดูกันเต็มไปหมดผมไม่เข้าอาจารย์มันอยู่ข้างในผีผู้หญิงมันอยู่ข้างในอาจารย์รีบลากเขาเข้ามาข้างในไอ้นิดมึงเข้ามาข้างในก่อนคนมามุงดูมึงเต็มไปหมดแล้วตอนนี้คุณนิดเริ่มรวบรวมสติได้เขาค่อยๆลุกขึ้นมองไปภายในห้องปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เขารีบเก็บเสื้อผ้าบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมไม่อยู่แล้วผีหลอกผีผู้หญิงชุดสีเขียวมันอยู่ในห้องนี้ผมไม่อยู่แล้วอาจารย์ก็งงแต่เมื่อคุณนิดยืนยันว่าจะไม่อยู่แกเลยต้องเก็บเสื้อผ้าออกมาด้วยทั้งสองคนรีบลงมาชั้นล่างเจอพนักงานที่หน้าล็อบบี้เขาเห็นว่าทั้งสองคนรีบเก็บเสื้อผ้าออกมาเลยถามว่าพี่จะไปไหนนี่ก็ดึกมากแล้วนะอาจารย์เลยตอบไปว่าเดี๋ยวไปหาข้าวต้มกินข้างนอกก่อนที่พวกเขาจะรีบขับรถออกไปอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าคุณนิดจะเป็นคนเจอเรื่องลี้ลับอยู่บ่อยครั้งเลยถามเขาไปว่าไปเจออะไรมาคุณนิดก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วบอกว่าที่โรงแรมนี้ต้องมีผีแน่ๆยังไงผมก็จะไม่นอนที่นี่อาจารย์เลยจำเป็นต้องหาห้องพักให้ใหม่ผ่านไปจนถึงอีกโรงแรมหนึ่งคุณนิดบอกว่าไม่เอาโรงแรมนะอาจารย์ผมเคยฟังเรื่องผีมาเยอะจนสุดท้ายก็ไปจบที่บังกะโลแห่งหนึ่งลักษณะเป็นบังกะโลหลังเดียวๆรอบนี้คุณนิดจะเป็นคนเลือกสถานที่เพราะด้านหน้าบังกะโลเห็นว่ามีศาลเจ้าที่อยู่คิดว่าเจ้าที่น่าจะพอช่วยดูแลเขาได้เขารีบยกมือไหว้บอกกล่าวกับเจ้าที่ก่อนจะเข้าไปเช็คอินด้วยความที่ดึกมากแล้วคุณนิดต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำใหม่อีกรอบเพราะกางเกงของเขาเต็มไปด้วยฉี่จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พอทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาเปิดทีวีเปิดแอร์ทิ้งไว้ตอนนี้สติของคุณนิดเริ่มกลับมาเต็มร้อยอีกครั้งด้วยความเย็นของแอร์และเสียงทีวีคุณนิดตั้งใจว่าคืนนี้เขาจะไม่นอนเขาจะนั่งดูทีวีอยู่บนเตียงเพื่อรอให้ถึงเช้าพอหันไปข้างๆก็เห็นว่าอาจารย์นอนหลับไปก่อนเขาแล้วบนเตียงคุณนิดจะนอนอยู่ริมซ้ายสุดของเตียงอาจารย์จะนอนอยู่ริมขวาสุดใกล้กับประตูเพราะกลัวว่าผีจะเข้ามาทางประตูอาจารย์ก็คงจะเห็นผีก่อนถัดจากเตียงของคุณนิดจะมีโต๊ะหัวเตียงขั้นอยู่ระหว่างเตียงกับกำแพงอีกทีเวลาผ่านไปไม่นานด้วยความเย็นบวกกับความเหนื่อยหนังตาคุณนิดเริ่มตกตาเขาเริ่มจะปิดคุณนิดเลยเปลี่ยนท่านอนตะแคงหันหน้าเข้าไปที่กำแพงสายตาก็มองไปที่ทีวีตรงปลายเท้าของเขาในช่วงที่เขาใกล้จะหลับหางตาของเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ข้างเตียงคุณนิดค่อยๆหันไปมองช้าๆปรากฏว่าเจอหน้าผู้หญิงคนเดิมหน้าเธอเต็มไปด้วยน้ำหนองเธอค่อยๆโผล่หัวออกมาจากช่องว่างระหว่างเตียงจนหน้าแทบจะชิดกับคุณนิดตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกฉี่เขาราดเลอะกางเกงอีกครั้งผู้หญิงคนนี้แลบลิ้นออกมายาวตาของเธอก็แดงราวกับจะถลนออกมาข้างนอกเธอค่อยๆใช้มือจับไปที่ขอบเตียงแล้วก็มายืนอยู่ที่ข้างๆขอบเตียงตรงหน้าคุณนิดพร้อมกับหัวเราะเสียงดังคุณนิดช็อกมากจะขยับก็ขยับตัวไม่ได้จะร้องก็ร้องไม่ออกเขาได้แต่จ้องมองเธออยู่อย่างนั้นแล้วสักพักผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆคลานลงไปที่พื้นแล้วก็ตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าคุณนิดเห็นเธอเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาแล้วคลานหายเข้าไปในตู้พร้อมกับปิดตู้เสื้อผ้าเสียงดังและนั่นก็คือความจำสุดท้ายที่คุณนิดจำได้ในคืนนั้นเพราะหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเข้าตู้ไปแล้วเขาก็น็อกหมดสติไปเลยเวลาผ่านไปจนถึงเช้าเนื่องจากวันนี้ต้องถ่ายใหม่เกือบทั้งหมดทุกคนเลยนัดกันตั้งแต่6 โมงอาจารย์รีบปลุกคุณนิดให้เขาลุกขึ้นเขาสะดุ้งตื่นความกลัวเขายังคงค้างอยู่ตอนนี้ตัวเขาสั่นทำอะไรไม่ถูกเขาบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผีผู้หญิงมันตามมามันเข้าไปในตู้เมื่อคืนอาจารย์มันตามเรามาเขาพูดตะกุกตะกักอาจารย์เลยบอกให้คุณนิดตั้งสติแล้วบอกว่าตอนนี้มันเช้าแล้วเราต้องรีบไปขับรถก่อนที่อาจารย์จะหันไปมองที่เตียง
เห็นว่าฉี่เลอะเต็มไปหมดไอ้นิดมึงฉี่ราดอีกแล้วเหรอเนี่ยเขาก็ตอบอาจารย์ไปว่ามันตามผมมาอาจารย์ผู้หญิงมันตามผมมาเขายังคงพูดตัวสั่นพอเริ่มตั้งสติได้คุณนิดก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเขาไม่อาบน้ำเพราะอยากออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดในวันนั้นทั้งวันจากตอนแรกที่อาจารย์จะมีสีหน้าหมองคล้ำไม่พูดไม่จากลับกลายเป็นว่าอาจารย์ต้องมาคอยช่วยดูคุณนิดเพราะสภาพเขาตอนนี้เหมือนคนไม่ค่อยมีสติบางทีก็เลี้ยวผิดบ้างขับไม่ตรงเลนบ้างยังคงรู้สึกกลัวกับสิ่งที่เห็นมาเมื่อคืนนี้จนเวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึกทุกคนเอาวิดีโอมานั่งดูกันอีกครั้งในตอนนี้ทีมงานที่ถ่ายภาพเขาดูแล้วก็เห็นว่าภาพค่อนข้างแย่มากกว่าเมื่อวานอีกพร้อมกับหันไปถามอาจารย์ว่าทำไมคนที่อาจารย์เลือกมาถึงขับรถแบบนี้แต่ด้วยความที่อาจารย์ก็เข้าใจคุณนิดเลยแก้ต่างไปให้ว่าเมื่อคืนมันมีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยทำให้เมื่อคืนมันไม่ได้นอนทางทีมงานเลยบอกว่าไม่เป็นไรให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยก็แล้วกันพอทุกคนทำงานกันเสร็จเวลาตอนนั้นก็ค่อนข้างดึกทำให้ทุกคนต้องนอนกรุงเทพอีกคืนแล้วค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้คุณนิดหันมาบอกกับอาจารย์เลยว่ายังไงคืนนี้ผมก็จะไม่นอนโรงแรมเด็ดขาดผมขอนอนบนรถนี้แหละจะปวดหลังจะยังไงผมก็จะนอนอาจารย์เลยบอกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะนิดคุณนิดก็บอกว่ามันตามเรามาแน่ๆอาจารย์ถ้าไปนอนโรงแรมยังไงผมก็ต้องเจอมันอีกยังไงผมก็ยืนยันว่าจะนอนในรถอาจารย์มองที่หน้าคุณนิดเห็นว่าสีหน้าเขาดูกลัวจริงๆอาจารย์ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรก่อนที่อาจารย์จะลงไปซื้อน้ำเต้าหู้มารองท้องในตอนดึกแล้วหยิบมาฝากคุณนิด1 แก้วทั้งสองขับหาที่จอดรถระหว่างทางก็ไปเจอจุดหนึ่งใกล้กับวินมอไซค์เลยคุยกันว่าเดี๋ยวคืนนี้จะจอดพักกันตรงนี้แหละอย่างน้อยก็มีคนด้วยจะได้สบายใจอาจารย์ได้เดินลงไปดูดบุหรี่ข้างล่างตอนนั้นคุณนิดก็หยิบน้ำเต้าหู้ที่อาจารย์ซื้อมาให้ไปตั้งไว้ที่ตรงกลางเบาะนั่งของเขาแล้วเปิดกระจกตะโกนบอกอาจารย์ไปว่าน้ำเต้าหู้ของอาจารย์ผมวางไว้ตรงเบาะนะครับอาจารย์หันมาแล้วแกก็ผงกหัวตอบรับคุณนิดหันกลับไปหยิบที่แก้วของตัวเองเพื่อที่จะดื่มคนที่นั่งอยู่ตรงเบาะอาจารย์กลับเป็นผีผู้หญิงคนนั้นลักษณะเธอกำลังก้มหน้าไปที่แก้วน้ำเต้าหู้แล้วก็ใช้ลิ้นเลียไปที่แก้วน้ำของคุณนิดเขาตกใจมากถึงกับเผลอร้องออกมาเสียงดังแล้วรีบเปิดประตูลงจากรถพร้อมกับวิ่งไปที่จุดที่มีวินมอไซค์นั่งอยู่คุณนิดนั่งตัวสั่นอยู่ข้างๆวินมอไซค์อาจารย์เห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปหาเขาแล้วถามว่ามึงเจออะไรอีกไอ้นิดเขาก็พูดย้ำๆคำเดิมเสียงสั่นๆผีตัวนั้นอาจารย์มันตามผมมาจริงๆด้วยมันอยู่ในรถมันเลียน้ำเต้าหู้ผมเมื่อกี้อาจารย์ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นผมจะนั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์ทำอะไรไม่ได้แกเลยเดินไปขยับรถแล้วก็มาจอดใกล้ๆด้วยความเหนื่อยอาจารย์เลยเผลอหลับไปในรถตื่นมาอีกทีตอนเช้าคุณนิดยังคงนั่งอยู่กับวินมอไซค์อาจารย์เลยเดินเข้าไปถามว่าคุณนิดเจออะไรเมื่อคืนนี้คุณนิดก็ตอบมาว่าอาจารย์ผมพูดตรงๆนะตั้งแต่เกิดมาผมเจอผีมาบ่อยแต่ก็ไม่เคยเจอผีตัวไหนตามมาถึงขนาดนี้ผมถามตรงๆนะอาจารย์ไปทำอะไรมาหรือเปล่าอาจารย์ก็ได้แต่ทำสีหน้างงๆแล้วนิดก็ถามย้ำอีกครั้งอาจารย์บอกผมมาตรงๆจำได้ไหมที่อาจารย์กลับบ้านไปแล้วก็โทรหาผมแล้วอาจารย์บอกว่ารู้สึกไม่สบายตัวตอนนั้นอาจารย์ไปทำอะไรมาอาจารย์นึกอะไรขึ้นได้บางอย่างแกก็บอกว่าตอนนั้นแกรู้สึกไม่ค่อยดีเลยไปหาหมอดูก็บอกว่าช่วงนี้แกกำลังจะมีเคราะห์ต้องหาอะไรมาติดตัวไว้เลยขอให้ญาติที่บ้านช่วยหาของอะไรมาให้หน่อยเพื่อช่วยปัดรังควานสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัวแล้ววันนั้นแกก็กลับมาที่บ้านก็เจอกับตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่ข้างในบ้านในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นญาติเอามาให้แกก็เลยพกติดตัวมาด้วยแกพูดพร้อมกับยื่นตุ๊กตาตัวนั้นมาให้คุณนิดดู
คุณนิดเห็นตุ๊กตาตัวนี้ลักษณะเป็นตุ๊กตาผู้หญิงทั่วไปแต่พอมองใกล้ๆเขาถึงกับอุทานว่าใช่เลยอาจารย์ตัวนี้แหละที่มันมาหลอกผมชุดมันเป็นแบบนี้เลยซึ่งตุ๊กตาตัวนั้นสวมชุดสีเขียวที่ตัวตุ๊กตาจะมีสายสิญจน์พันรอบตัวตอนนี้คุณนิดรู้สาเหตุแล้วว่าผีไม่ได้ตามมาจากโรงแรมแต่ตามมาจากตุ๊กตาที่อาจารย์พกติดตัวมาอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่นี่เป็นของที่พวกญาติแกเอามาให้เอาไว้ปัดรังควานสิ่งไม่ดีคุณนิดเลยพูดสวนไปว่าแค่ดูก็รู้อาจารย์ว่ามันไม่น่าจะใช่ของดีแน่ๆแล้วบอกให้อาจารย์เอากลับบ้านไปเลยนะให้เอาคืนเจ้าของไปแล้วหลังจากนั้นคุณนิดก็กลับไปที่หอพักพอผ่านไป1 วันทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นเหมือนปกติคุณนิดไม่เจอวิญญาณหรือไม่เจออะไรมาหลอกหลอนแล้วแต่วันนั้นอยู่ๆอาจารย์ก็โทรมาหาคุณนิดแล้วเล่าให้คุณนิดฟังว่านิดพ่อกูเจอผู้หญิงชุดสีเขียวเดินมาที่หน้าบ้านว่ะแล้วก็เข้าไปในบ้านเห็นเธอเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้นทำยังไงดีวะคุณนิดตอบกลับอาจารย์ไปทันทีผมว่าแล้วอาจารย์มันต้องใช่ตัวเดียวกันกับที่ผมเจอแน่ๆอาจารย์รีบเอาตุ๊กตาไปคืนเจ้าของเลยนะอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะเอาไปคืนแล้วเวลาก็ผ่านไปเกือบอาทิตย์คุณนิดได้เจอกับอาจารย์อีกครั้งที่ทำงานตอนนี้สีหน้าอาจารย์ดูสดใสขึ้นมากแกเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดินไปคุยเล่นกับคนนั้นคนนี้ก่อนที่แกจะเดินมาทักทายคุณนิดเลยถือโอกาสถามเรื่องตุ๊กตาตัวนั้นแต่แกก็ทำสีหน้าสงสัยแล้วถามคุณนิดว่าตุ๊กตาอะไรราวกับจำเรื่องนั้นไม่ได้แล้วก็ตัดบทไปพูดเรื่องอื่นบอกให้คุณนิดรีบไปทำงานได้แล้วหลังจากนั้นคุณนิดกับอาจารย์ก็ไม่เคยเจอกับวิญญาณตุ๊กตาตัวนี้อีกเลยเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากตุ๊กตาเพียงตัวเดียวที่อาจารย์หยิบติดตัวมาด้วยซึ่งไม่แน่ว่าคนที่เอาตุ๊กตาตัวนี้มาให้แกอาจจะคิดไม่ดีกับแกอยู่แต่กลับหลอกแกว่าเป็นของที่ช่วยปัดรังควานสิ่งไม่ดีเลยให้แกพกติดตัวมาด้วยแต่ในทางตรงกันข้ามแทนที่จะช่วยปัดรังควานกลับสร้างความรำคาญให้แกแทนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนิดได้เจอมาในสมัยก่อนมีความเชื่อหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่าถ้าใครที่ฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรมจะถือว่าเป็นการตายโดยที่ยังไม่หมดอายุไขทำให้วิญญาณเหล่านั้นต้องวนเวียนอยู่ในจุดที่พวกเขาเสียชีวิตจนกว่าจะถึงเวลาที่พวกเขาต้องไปถึงจะหลุดพ้นจากตรงนั้นได้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่พวกเขาได้เข้าพักในโรงแรมต่างจังหวัดโดยที่ไม่รู้เลยว่าเตียงที่พวกเขาได้นอนอยู่นั้นมีเจ้าของอยู่แล้วจนทำให้เขาต้องเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่า2013จำจนตายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหม่อมเหตุเกิดในช่วงวันหยุดยาวตอนนั้นคุณหม่อมและครอบครัวได้เดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่จังหวัดนครราชสีมาโดยครอบครัวของเขามีภรรยาและลูกชาย1 คนพวกเขาอยู่เล่นที่บ้านคุณยายได้หลายวันจนถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับคุณหม่อมเห็นว่ายังมีเวลาว่างเหลืออีก1 วันกว่าจะถึงวันทำงานเลยคุยกับภรรยาและลูกๆว่าเดี๋ยวคืนนี้จะหาโรงแรมนอนกันสักคืนแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยพากันไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วค่อยเดินทางกลับบ้านกันพอทุกคนตกลงกันได้แล้วคุณหม่อมก็เริ่มขับรถหาที่พักด้วยความที่ไม่อยากตื่นเช้าและไม่อยากขับรถไกลเขาเลยหาโรงแรมโดยการถามคนในละแวกนั้นเพื่อหาที่พักใกล้ๆกับสวนสัตว์จนได้ไปเจอกับโรงแรมหนึ่งโรงแรมนี้ค่อนข้างใหญ่ลักษณะเป็นตึก2 ชั้นมีทั้งหมด3 ตึกด้านหน้าโรงแรมจะมีลานจอดรถกว้าง
ซึ่งในวันนั้นรถจอดเยอะมากเยอะจนเกือบจะเต็มลานดูท่าทางแล้ววันนี้โรงแรมน่าจะเต็มแต่พอเขาดูเวลาตอนนั้นก็เกือบ4 ทุ่มกว่าจะไปหาโรงแรมอื่นก็คงจะยากแล้วเวลานี้เลยลองเข้าไปถามพนักงานต้อนรับที่อยู่ด้านในโดยให้ภรรยาและลูกชายของเขานั่งรออยู่ที่รถเผื่อโรงแรมที่นี่เต็มจะได้นั่งรถไปหาที่อื่นต่อเลยระหว่างที่คุณหมอมได้ถามพนักงานว่าวันนี้มีห้องว่างไหมเขาสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างพนักงานในโรงแรมต่างมองหน้ากันแล้วก็ไปกระซิบคุยอะไรกันสักอย่างด้านหลังเคาน์เตอร์แต่ไม่นานก็มีพนักงานชายคนหนึ่งเดินเข้ามาลักษณะเขาดูลุกลี้ลุกลนอย่างเห็นได้ชัดเขาเดินมาบอกคุณหม่อมว่ามีห้องว่างอยู่1 ห้องพอดีแล้วก็เป็นเตียงคู่คุณหม่อมเลยรีบตอบตกลงไปจะได้ให้ลูกกับภรรยารีบพักผ่อนตอนนั้นพนักงานก็พาคุณหม่อมและครอบครัวเดินไปยังห้องพักโดยตึกที่เขาได้พักก็คือตึกตรงกลางพนักงานพาเดินไปเรื่อยๆจนถึงทางขึ้นบันไดชั้น2ตอนแรกก็คิดว่าจะได้พักชั้น2เพราะคนอื่นๆน่าจะพักชั้นล่างเต็มหมดแล้วแต่พนักงานก็หยุดอยู่ที่หน้าบันไดแล้วเอากุญแจไขห้องหนึ่งที่อยู่ติดกับตรงทางขึ้นบันไดพอดีเขาจำเลขห้องได้ชัดห้องที่พักอยู่คือห้องหมายเลข2013ตอนแรกคุณหม่อมก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงได้ชั้น1ทั้งที่ลานจอดรถก็มีรถจอดอยู่เต็มไปหมดหรือจะเป็นคนที่เพิ่งเช็คเอาท์ออกไปเพราะว่าตอนที่เขาขับรถเข้ามาก็เห็นรถอยู่2-3 คันที่ขับสวนออกมาแต่แม่บ้านก็ไม่น่าจะทำความสะอาดไวขนาดนั้นแต่เขาคิดในใจว่าเขาคงโชคดีนั่นแหละถึงได้ห้องชั้นล่างมาพอเปิดเข้าไปด้านในทางซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำส่วนด้านขวาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งและทีวีพอเดินตรงเข้าไปด้านในทางซ้ายมือก็จะเป็นเตียงนอน2 เตียงเตียงแรกจะอยู่ชิดกับกำแพงห้องน้ำส่วนเตียงที่2จะอยู่ติดกับกำแพงห้องอีกฝั่งหนึ่งทุกคนรีบทำธุระส่วนตัวจนเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้านอนที่เตียงชิดกำแพงห้องน้ำจะมีลูกชายของเขานอนชิดกำแพงอยู่ถัดมาก็จะเป็นคุณหม่อมนอนอยู่ข้างๆส่วนภรรยาของเขาจะนอนอยู่อีกเตียงคนเดียวปกติแล้วคุณหม่อมจะเป็นคนนอนค่อนข้างดึกเขาจะต้องเล่นมือถือดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยเพื่อรอให้ตัวเองง่วงตอนนี้ไฟในห้องถูกปิดทั้งหมดม่านในห้องก็จะเป็นม่านทึบๆที่ถูกปิดไว้เหมือนกันทำให้บรรยากาศในห้องตอนนี้มืดสนิทคุณหม่อมกลัวว่าถ้ามีใครตื่นมาแล้วอยากเข้าห้องน้ำจะมองทางไม่เห็นเพราะไม่คุ้นชินกับสถานที่เขาเลยเดินไปเปิดไฟห้องน้ำพร้อมกับเปิดประตูไว้พอให้มีช่องเพื่อให้มีแสงไฟออกมาข้างนอกคุณหม่อมเล่นมือถือไปจนถึงตี 2ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกง่วงเลยปิดมือถือแล้ววางเอาไว้ที่บนหัวเตียงระหว่างที่เขานอนอยู่นั้นตอนที่เขาหลับตาก็ยังพอรู้สึกได้ถึงแสงไฟจากด้านนอกเขารู้สึกถึงแสงไฟในห้องลักษณะเหมือนมีอะไรผ่านไปมาบางทีก็สว่างบางทีก็มืดในตอนนั้นเขาคิดว่าน่าจะเป็นแสงไฟจากรถด้านนอกที่ส่องผ่านม่านเวลามีคนขับรถเข้าออกจากโรงแรมเขาเลยนอนตะแคงแล้วหันหน้าไปทางลูกชายเพื่อหลบแสงไฟแต่ทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกว่ามีแสงอะไรตัดผ่านเข้ามาในห้องอีกครั้งรอบนี้ไม่ใช่แสงจากด้านนอกแน่ๆเขารู้สึกว่ามันมาจากหน้าห้องน้ำคุณหม่อมรีบลืมตาขึ้นมาดูทันทีปรากฏว่าเห็นเป็นเงาหนึ่งลักษณะรูปร่างเหมือนคนวิ่งผ่านแสงไฟที่หน้าห้องน้ำก่อนจะหายเข้าไปที่หน้าประตูคุณหม่อมบอกว่าถึงเขาจะเห็นแค่แวบเดียวแต่ทุกอย่างมันชัดเจนมากเขาคิดว่าเขาน่าจะเจอดีเข้าให้แล้วเพราะจริงๆเขาก็เป็นคนมีเซนส์ในระดับหนึ่ง
คุณหม่อมได้ยกมือไหว้และบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางว่าผมแค่มาขอพักอาศัยไม่ได้จะทำอะไรไม่ดีอย่ามาหลอกมาหลอนผมเลยจากนั้นเขาก็หลับตาเพื่อจะเข้านอนต่อแต่แล้วไม่นานเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติอีกครั้งเขารู้สึกว่าเตียงของเขาค่อยๆยุบลงไปลักษณะเหมือนคนเอาเท้าเหยียบลงบนที่นอนเตียงค่อยๆยุบจากฝั่งข้างๆเท้าของเขาแล้วก็ค่อยๆยุบขึ้นมาข้างๆเอวตามด้วยข้างๆลำตัวยิ่งใกล้เขาก็ยิ่งรู้สึกถึงแรงยุบได้มากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงโดยอัตโนมัติลูกของเขาก็นอนอยู่ข้างหน้าเขานี่เองภรรยาของเขาก็ไม่น่าจะมาเล่นอะไรแบบนี้แน่ๆจนสุดท้ายรอยยุบของเตียงก็ขึ้นมาอยู่ข้างๆคอของเขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัวตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อกลัวก็กลัวแต่ในใจก็คิดว่าถ้าเขาไม่ยอมหันหน้าไปดูก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นด้านหลังของเขาบ้างเขาคิดว่ายังไงก็มาถึงขนาดนี้แล้วเป็นไงเป็นกันเขาตัดสินใจพลิกตัวเพื่อไงหน้าไปดูตอนนี้สายตาของเขาจ้องมองไปที่เพดานพร้อมกับค่อยๆเหลียวมองไปรอบๆเตียงแต่กลับเจอแต่ความว่างเปล่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเริ่มรู้สึกสับสนแต่แล้วจู่ๆคุณหม่อมก็นึกอะไรขึ้นได้บางอย่างถ้าเขาพลิกตัวไปทางซ้ายแล้วนอนกว้างๆเข้าไว้ก็จะไม่มีพื้นที่ให้ผีขึ้นมาเขาเลยตัดสินใจนอนตะแคงตัวเพื่อขยับไปด้านซ้ายของเตียงแต่ตอนนั้นเองระหว่างที่หัวของเขาหันไปมองที่ด้านซ้ายก็เจอกับเท้าหนึ่งลอยอยู่ข้างเตียงระดับเดียวกับสายตาของเขาเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่บนอากาศลักษณะเท้าที่อยู่ตรงหน้าเขามีสีดำเหมือนเท้าที่เน่ามานานมากเล็บเท้าก็ม่วงไปหมดระยะของเท้าคู่นั้นห่างจากหน้าของเขาไม่ถึงคืบเขาถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูกพยายามจะหันหน้าหนีแต่ก็หันไม่ได้จะร้องก็ร้องไม่ออกเขาค่อยๆฝืนร่างกายตัวเองเหลือบตามองขึ้นไปด้านบนเห็นเป็นลักษณะของผู้หญิงคนหนึ่งเธอสวมชุดนอนสีขาวมีลายดอกไม้เป็นสีแดงและที่เสื้อของเธอจะมีคราบเลือดเต็มไปหมดลักษณะคล้ายเลือดที่กระเด็นเลอะเต็มเสื้อเขาค่อยๆมองขึ้นไปที่ใบหน้าของเธอเห็นเป็นใบหน้าผู้หญิงวัยกลางคนผมเธอยาวมากตอนนี้เธอกำลังจ้องมองมาที่หน้าของคุณหม่อมดวงตาเธอแดงก่ำสีหน้าเธอดูโกรธมากๆพร้อมกับทำปากจิกและจ้องมองมาที่คุณหม่อมตาไม่กระพริบแล้วเธอก็พูดกับคุณหม่อมว่าออกไปพวกมึงออกไปจากห้องกูเดี๋ยวนี้ที่นี่เป็นที่ของกูเธอพูดแบบนี้วนอยู่2 รอบน้ำเสียงที่เธอพูดแค่ฟังก็รู้ว่าเธอต้องโกรธเขามากๆตอนนี้คุณหม่อมได้แต่นอนจ้องหน้าเธอคนนั้นเขาขยับตัวไปไหนไม่ได้ในใจก็ท่องบทสวดทั้งหมดเท่าที่เขาพอจะนึกออกก่อนที่เขาจะพยายามดิ้นแล้วก็ขยับตัวสุดแรงจนหลุดออกมาได้สำเร็จตอนนี้เขาอยู่ในท่านอนหงายเหงื่อแตกไปทั้งตัวเขาค่อยๆขยับตัวไปพิงที่หัวเตียงแล้วก็หันไปมองรอบๆอีกครั้งแต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วเขาพยายามมองไปรอบๆเพื่อความแน่ใจแต่ก็ไม่เจออะไรลูกชายของเขาและภรรยาก็ยังนอนหลับอยู่ปกติเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีตอนนี้ในหัวเริ่มสับสนไปหมดจะนอนต่อก็กลัวเจอผีมาหลอกอีกแต่ในใจก็ไม่อยากปลุกภรรยากับลูกเพราะถ้าปลุกขึ้นมาเวลานี้ก็ไม่รู้จะไปหาที่พักที่ไหนเขาเลยตั้งใจว่าคืนนี้เดี๋ยวเขาจะไม่นอนจะนั่งเล่นมือถือจนกว่าจะเช้าแล้วก็ท่องบทสวดมนต์ไปด้วยในใจ
จนเวลาผ่านไปเกือบตี 5ด้วยความที่เขาเพลียมากทำให้เขาเริ่มรู้สึกเหมือนจะหลับอีกครั้งสายตาเขากำลังเคลิ้มๆจะหลับในตอนนั้นเองเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่มุมหน้าประตูห้องน้ำเขาลืมตาขึ้นเห็นเป็นผู้หญิงคนเดิมเธอชะเง้อออกมาจากมุมกำแพงหันมามองหน้าคุณหม่อมเธอยังคงทำสีหน้าโกรธจ้องมองมาที่เขาตาแข็งราวกับกำลังจะบอกเขาว่าทำไมถึงยังไม่ออกไปอีกก่อนที่เธอจะหายเข้าไปที่หน้าประตูห้องน้ำตอนนั้นคุณหม่อมกลัวมากตัวเขาสั่นไปหมดเขาตัดสินใจลุกขึ้นแล้วเดินไปหยิบพระที่อยู่ในกระเป๋าด้านหน้าโต๊ะเครื่องแป้งขึ้นมาซึ่งก็เป็นพระที่เขาห้อยคอไว้ตลอดแต่เขาจะถอดเก็บไว้ทุกครั้งที่เข้านอนเขาหยิบพระได้ก็เดินไปเปิดประตูห้องน้ำเพื่อให้ไฟจากด้านในส่องมาด้านนอกมากขึ้นแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งด้านหน้าประตูห้องน้ำจนเกือบเช้าจนภรรยาเขาตื่นมาประมาณ7 โมงเขาเลยบอกกับภรรยาไปว่าเดี๋ยวขอนอนต่ออีกสักพักเขาเลยได้เข้าไปนอนบนเตียงเพื่อพักผ่อนจะได้มีแรงตื่นไปสวนสัตว์แล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างสว่างมากแล้วคงไม่น่าจะมีอะไรจนในวันนั้นกว่าเขาจะได้ตื่นไปสวนสัตว์เวลาก็ล่วงไปเกือบเที่ยงเขารีบเช็คเอาท์ออกจากห้องแต่ด้วยความรีบก็ไม่ได้ถามอะไรกับพนักงานระหว่างที่เที่ยวเสร็จก็เกือบจะบ่าย3 โมงเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับภรรยาและลูกฟังซึ่งภรรยาของเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนมีเซนส์แต่คืนนั้นเธอกับลูกก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆเลยหลับสนิทจนถึงเช้าแล้วทุกคนก็ได้เดินทางกลับขอนแก่นวันถัดมาเขาได้แวะไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเซลล์ซึ่งเพื่อนเขาจะต้องเดินทางบ่อยๆและก็มีหลายครั้งที่ต้องนอนโรงแรมเขาได้เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาเลยบอกว่าที่โรงแรมนั้นจริงๆแล้วก็เป็นโรงแรมที่เซลล์พักกันบ่อยพักเกือบทุกครั้งที่ได้ไปจังหวัดนี้แต่เซลล์ทุกคนจะรู้ดีว่าห้องที่เขาพักไม่ได้เด็ดขาดก็คือห้องหมายเลข2013ซึ่งห้องนี้ไม่มีใครกล้าเข้าพักมานานแล้วต่อให้ห้องจะยังเปิดให้พักอยู่เพราะก่อนหน้านี้มีคดีฆาตกรรมเป็นคดีดังคดีหนึ่งในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้ในตอนนั้นมีคู่รักคู่หนึ่งได้เข้ามาเช่าแล้ว2 คนนั้นก็ได้ทะเลาะกันรุนแรงมากฝ่ายชายได้เอามีดปอกผลไม้แทงเข้าไปที่คอของหญิงสาวก่อนที่จะยัดศพเธอไว้ใต้เตียงโดยเตียงจะมีลักษณะเป็นเตียงไม้ด้านบนจะมีแผ่นไม้อัดปิดทับอยู่ซึ่งกว่าที่ตำรวจจะมาเจอศพก็เป็นตอนที่คนในห้องพักเริ่มได้กลิ่นซึ่งตอนนั้นศพก็ได้ขึ้นอืดไปหมดแล้วชุดที่ผู้หญิงคนนั้นใส่ก็คือชุดนอนสีขาวลายดอกไม้สีแดงฟังมาถึงตรงนี้คุณหม่อมถึงกับขนลุกอีกรอบเพราะมันก็ตรงกับที่เขาเจอมาจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงมาให้เจอแค่คุณหม่อมก็น่าจะเป็นเพราะว่าตรงจุดที่คุณหม่อมนอนคือจุดที่ผู้หญิงคนนั้นตายพอดีทำให้ตั้งแต่วันนั้นมาทุกครั้งที่คุณหม่อมจะเข้าพักโรงแรมใดโรงแรมหนึ่งเขาจะต้องเช็คประวัติหรือไม่ก็โทรถามเพื่อนเขาก่อนทุกครั้งและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณหม่อมได้เจอทะเลคงเป็นหนึ่งสถานที่ที่คนนึกถึงเวลาไปเที่ยวและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือที่พักริมหาดสวยๆแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าที่พักที่เราจะพักอยู่นั้นเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้างแม้แต่ที่ที่เรานอนที่ที่เราเดินผ่านก็อาจจะเป็นสถานที่ที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ก็ได้เหมือนกับเรื่องราวของคนกลุ่มนี้ที่ได้เดินทางไปเที่ยวในเกาะแห่งหนึ่งจนได้พบเจอกับประสบการณ์หลอนในที่พักกับเรื่องที่มีชื่อว่าบังกะโลในเขตต้องห้าม
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบาสเหตุเกิดในช่วงวันปีใหม่คุณบาสและเพื่อนนัดกันไปเที่ยวทะเลที่เกาะแห่งหนึ่งทางภาคใต้โดยตกลงไปเที่ยวด้วยกันทั้งหมด20 คนเพื่อพักผ่อนเป็นเวลาทั้งหมด3 วันคุณบาสเป็นคนพื้นที่ในจังหวัดนั้นเลยพอรู้จักที่พักมาบ้างเขาได้โทรจองที่พักไว้ก่อนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคนก็น่าจะเยอะกลัวว่าวันจริงจะไม่มีที่พักกันเมื่อถึงวันนัดทุกคนก็คุยกันว่าจะมารวมตัวกันที่ท่าเรือก่อนเที่ยงคุณบาสได้ไปถึงก่อนประมาณ11 โมงก่อนที่เพื่อนคนอื่นๆจะเริ่มทยอยมากันทีละคน2 คนเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงบ่าย3 โมงตอนนี้คนที่มาถึงท่าเรือนับรวมกันได้ทั้งหมด8 คนด้วยความที่ทุกคนกลัวว่าจะไม่ทันท่าเรือรอบสุดท้ายทุกคนเลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราไปกันแค่นี้แหละคนอื่นๆน่าจะไม่มากันแล้วเมื่อไปถึงที่พักตอนนี้เวลาก็ประมาณ4 โมงเย็นพอดีคุณบาสได้ไปติดต่อที่พนักงานเคาน์เตอร์ปรากฏว่าตอนนี้ห้องพักเต็มหมดแล้วห้องที่คุณบาสจองไว้ก็ถูกปล่อยให้คนอื่นไปทางโรงแรมแจ้งคุณบาสไปว่าด้วยความที่ช่วงนี้เป็นเทศกาลถ้าไม่ได้เข้าเช็คอินก่อนบ่าย 2ก็จะปล่อยห้องเช่าให้คนอื่นๆที่มาติดต่อไปก่อนแล้วตอนนั้นคุณบาสก็ไม่ได้วางเงินมัดจำห้องไว้ด้วยทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยตัดสินใจหาเช่ามอเตอร์ไซค์มา3 คันแล้วขับรถหาที่พักไปเรื่อยๆรอบๆเกาะแต่ทุกที่ก็เต็มหมดจนสุดท้ายไปเจอที่พักแห่งหนึ่งมีลักษณะเป็นบังกะโลเดี่ยวๆที่พักนี้ตั้งอยู่ริมหาดโดยพื้นที่ตรงนั้นจะมีลักษณะเป็นหาดแฝดตรงกลางหาดจะถูกกั้นด้วยโขดหินใหญ่ถัดไปก็จะเป็นพื้นที่ของอีกที่พักหนึ่งแล้วคุณบาสเข้าไปติดต่อที่ล็อบบี้พนักงานบอกว่ามีบังกะโลว่างอยู่1 หลังพอดีค่ะแต่ความผิดปกติของบังกะโลหลังนี้ก็คือในขณะที่บังกะโลหลังอื่นๆหันหน้าเข้าชายหาดทั้งหมดแต่ห้องของพวกเขากลับหันหน้าเข้าโขดหินในตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรมากรีบเอากระเป๋าไปเก็บแล้วเปลี่ยนชุดเพื่อมาเล่นน้ำที่หน้าหาดตัวบังกะโลจะอยู่สูงกว่าหาดประมาณ2 เมตรทำให้ต้องเดินลงบันไดไปก่อนถึงจะเจอหาดในช่วงนั้นบรรยากาศกำลังดีทุกคนเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานระหว่างนั้นแว่นเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็หันไปมองที่หน้าบังกะโลตัวบังกะโลด้านหน้าจะเป็นกระจกบานใหญ่และมีม่านปิดอยู่ด้านในตอนนั้นแว่นเห็นว่าม่านด้านในปลิวลักษณะคล้ายเหมือนคนแง้มม่านมาดูก่อนจะปล่อยม่านแล้วปิดลงเหมือนเดิมแว่นถามทุกคนว่าใครอยู่ในห้องอ่ะทุกคนก็ตอบว่าไม่มีนะน่าจะเป็นพัดลมที่เปิดอยู่ด้านในไม่ทันไรก็เห็นม่านเปิดแล้วปิดอีกครั้งตอนนี้ทุกคนเห็นพร้อมกันเป็นสายตาเดียวแต่ก็คงคิดว่าน่าจะเป็นพัดลมนั่นแหละทุกคนไม่ได้คิดอะไรมากเวลาผ่านไปถึงช่วง6 โมงเย็นตอนนี้ทุกคนพากันเลิกเล่นน้ำแล้วลุกขึ้นไปอาบน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้ากันในบังกะโลตอนนั้นจะมีห้องน้ำเพียง1 ห้องโดยแว่นขอเพื่อนๆว่าจะเข้าไปอาบน้ำก่อนส่วนคนอื่นๆก็ไปเช่าห้องน้ำหน้าโรงแรมจะได้ไม่เสียเวลาเมื่อเสร็จธุระกันหมดแล้วทุกคนก็เริ่มตั้งวงดื่มอยู่ที่หน้าห้องบาสบอกว่าตอนนั้นรู้สึกแปลกมากทั้งที่เวลาก็ยังไม่ได้ดึกมากแต่ไม่มีเสียงคนเลยปกติอย่างน้อยก็น่าจะมีเสียงห้องข้างๆบ้างแต่นี่เสียงกลับเงียบราวกับว่ามีแค่พวกเขาที่เข้ามาพักเวลาผ่านไปจนถึงประมาณ3 ทุ่มด้วยความที่มีการดื่มแอลกอฮอล์กันทุกคนแต่แว่นจะเป็นคนที่คออ่อนสุดตัวเขาเริ่มปวดฉี่ตอนนี้แว่นก็เมาได้ระดับหนึ่งแล้วเขาเดินลงบันไดมาฉี่ตรงหน้าห้องจะเป็นหัวบันได
แว่นค่อยๆลงไปแล้วก็ยืนฉี่อยู่ตัวข้างๆบันไดเลยในตอนนั้นเองอยู่ๆแว่นก็ซุดลงกับพื้นฉี่ราดเลอะเต็มกางเกงไปหมดก่อนที่แว่นจะรีบลุกขึ้นแล้วมานั่งกินในวงต่อเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาแต่บาสสังเกตเห็นลักษณะแว่นตัวสั่นๆเลยถามแว่นไปว่าเป็นอะไรไหมแว่นตอบกลับมาว่าไม่มีอะไรรู้สึกเหมือนอาการจะกำเริบต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าแว่นจะมีโรคประจำตัวก็คือโรคหอบตอนนั้นแว่นก็เลยขอเพื่อนๆไปเข้านอนก่อนทุกคนก็นั่งดื่มกันต่อจนดึกมากต่างคนต่างเริ่มแยกย้ายเข้าไปนอนด้านในห้องนอนจะมีเตียงใหญ่อยู่1เตียงสามารถนอนได้5คนแว่นและเพื่อนคนอื่นๆจะนอนอยู่ข้างบนเตียงส่วนบาสและเพื่อนอีก2คนจะนอนอยู่ข้างล่างด้วยความที่ต่างคนต่างเมาทำให้เพื่อนคนอื่นๆเริ่มหลับกันหมดแล้วรวมถึงบาสก็กำลังจะเคลิ้มหลับด้วยในจังหวะที่เขากำลังจะเคลิ้มอยู่นั่นเองจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคนหายใจเข้าออกอย่างแรงเหมือนกับเสียงคนกำลังหอบอยู่บาสตื่นขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นแว่นแต่เขามองไปที่แว่นที่นอนอยู่ปรากฏว่าแว่นก็ยังนอนหลับสนิทอยู่ปกติแล้วเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของใครกันตอนนี้เสียงหอบก็ยังคงดังอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความที่บาสเขารู้สึกว่าเมามากบาสก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ผ่านมาจนถึงตอนเช้าบาสลุกขึ้นพร้อมปลุกเพื่อนคนอื่นๆให้ไปอาบน้ำจะได้ไปทานอาหารเช้าด้วยกันแต่พอมองไปที่เตียงเขาพยายามมองหาแว่นแต่ก็ไม่เจอตอนนั้นก็เพิ่งจะ7 โมงเช้าเขาหันไปรอบๆปรากฏว่ากระเป๋าและของที่แว่นเอามาก็หายไปด้วยบาสรีบปลุกเพื่อนทุกคนถามทุกคนว่าแว่นหายไปไหนตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ด้วยความที่เป็นห่วงแว่นมากเขาเลยกดโทรศัพท์มือถือเพื่อโทรหาแว่นเมื่อแว่นกดรับสายแว่นบอกว่าตอนนี้เขาอยู่บขส.แล้วกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านพอดีแม่ตามกลับกระทันหันบาสคิดในใจว่าก่อนมาก็เพิ่งขอแม่มาเที่ยวแล้วแม่จะรีบตามกลับไปทำไมแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ยื้ออะไรเพื่อนเพราะคิดว่าเพื่อนน่าจะมีอะไรฉุกเฉินจริงๆถึงได้รีบกลับเมื่อทุกคนตื่นกันหมดแล้วเพื่อนคนหนึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนทันใดนั้นเองเขาก็ต้องตกใจร้องเฮ้ยออกมาเสียงดังทันทีทุกคนเข้าไปดูในห้องน้ำว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเจอกระจุกผมกระจุกหนึ่งขนาดรวมกันเท่าฝ่ามือทุกคนมองหน้ากันแต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าคงเป็นเส้นผมของคนที่พักมาก่อนหน้านี้แล้วแม่บ้านน่าจะทำความสะอาดไม่หมดเมื่อเตรียมตัวเสร็จแล้วทุกคนก็เดินเข้าไปทานอาหารเช้ากันที่หน้าล็อบบี้ก่อนจะจับกลุ่มกันเดินกลับมาที่ห้องแต่ในระหว่างทางที่พวกเขาเดินกลับห้องอยู่นั้นก็มีแม่บ้านคนหนึ่งถือธูปเทียนพร้อมจานที่เต็มไปด้วยหมากพลูเหมือนของไหว้เจ้าที่กำลังเดินนำพวกเขาไปก่อนหน้าไม่กี่เมตรแม่บ้านคนนั้นมุ่งหน้าไปที่ห้องของพวกเขาตอนแรกทุกคนก็งงว่าป้าจะถือมาทำไมป้าค่อยๆเดินไปถึงหน้าบังกะโลของบาสก่อนที่เขาจะนั่งจุดธูปจุดเทียนทำท่าเหมือนไหว้อะไรสักอย่างตอนนั้นเองบาสก็เดินไปถึงห้องแล้วแม่บ้านหันมาเห็นพวกเขาแม่บ้านก็รีบบอกพวกเขาว่าพวกเองมาทำอะไรตรงนี้เป็นเขตห้ามเข้าทุกคนมองหน้ากันงงๆแล้วบอกป้าไปว่าผมเพิ่งเช่าหลังนี้มาเมื่อคืนครับป้าถึงกับนิ่งมองซ้ายมองขวาทำอะไรไม่ถูกแกพูดว่าอ๋อเหรอคะขอโทษค่ะ
แล้วป้าก็รีบหยิบของไหว้เมื่อกี้ออกไปตอนนี้ทุกคนงงไปหมดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คิดว่าป้าคงมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางปกติเวลาผ่านไปทุกคนก็เล่นน้ำอยู่หน้าหาดตามปกติตกเย็นมาก็ตั้งวงกินเหล้ากันเหมือนเดิมตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบตี 1แล้วด้านหน้าห้องจะเหลือเพียงบาสและต้องเพื่อนในกลุ่มที่นั่งกินกันอยู่2 คนหน้าห้องทุกคนได้เข้านอนไปหมดก่อนหน้านี้แล้วในขณะที่ทั้ง2 คนเริ่มเมามากต้องก็ได้ชวนบาสไปเข้านอนเพราะตอนนี้เหล้าเบียร์ก็หมดแล้วในวันนี้บาสกับต้องนอนอยู่ชั้นล่างใต้เตียงส่วนคนอื่นๆก็นอนอยู่บนเตียงกันหมดด้วยความที่ต้องเป็นคนค่อนข้างห้าวๆไม่ค่อยกลัวอะไรมากนักเขาเดินไปเปิดม่านออกทั้งหมดเผยให้เห็นกระจกเต็มบานด้านนอกก็จะเป็นวิวชายหาดตอนกลางคืนมืดๆต้องบอกกับบาสว่าเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้แบบนี้แหละตอนเช้าเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นบาสหันไปที่หน้ากระจกเขามองไปด้านนอกหาดเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่คนเดียวบาสได้แต่คิดในใจว่าดึกขนาดนี้แล้วทำไมยังมีคนมาเล่นน้ำอีกเขานอนแล้วเพ่งมองไปที่ชายคนนั้นแต่รู้สึกว่ายิ่งเพ่งเท่าไหร่ก็ดูเหมือนผู้ชายคนนั้นจะขยับเข้ามาใกล้เขาขึ้นเรื่อยๆแต่บาสก็คิดว่าเขาน่าจะเมามากเกินไปในตอนนั้นเองชายที่เล่นน้ำอยู่ตรงหาดก็ทำท่าปีนบันไดขึ้นมาแต่ปีนยังไงก็ปีนขึ้นมาไม่ได้บาสนอนมองท่าทางคนนั้นตาไม่กระพริบในใจไม่ได้คิดว่าเป็นผีคงเป็นคนปกตินี่แหละที่มาเล่นน้ำตอนนี้ชายคนนั้นปีนบันไดขึ้นมาได้แล้วก่อนจะค่อยๆเดินมาที่บังกะโลของบาสรู้ตัวอีกทีเขาก็มายืนหน้ากระจกของห้องแล้วบาสบอกว่าเขาจำหน้าชายคนนี้ได้ชัดเพราะด้านหน้าห้องถูกเปิดไฟทิ้งไว้ชายคนนี้สวมกางเกงเจเจสีแดงลายมิกกี้เมาส์หน้าตาค่อนข้างดีแต่ด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์บาสสลึมสลือในตอนนั้นเองบาสก็เห็นว่าชายคนนั้นเดินทะลุประตูเข้ามาบาสตกใจมากแต่ความจำสุดท้ายที่เขาจำได้ก็มีแค่นั้นเพราะเขาเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เขาสะดุ้งตื่นอีกทีกลางดึกพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเวลาตอนนั้นคิดว่าน่าจะประมาณตี 4กว่าเขามองไปที่ด้านนอกไม่มีอะไรทุกอย่างดูปกติตอนนี้เขาคิดว่าเรื่องก่อนหน้านี้ก็คงเป็นแค่ฝันแต่ไม่ทันจะหยุดคิดในตอนนั้นเองก็มีเสียงหอบดังขึ้นเสียงค่อยๆดังมากขึ้นเรื่อยๆบาสรู้สึกว่าเสียงอยู่ใกล้มากเขาหันไปมองตามเสียงตอนนั้นบาสตกใจผงะทันทีเพราะเสียงมาจากคนที่นอนอยู่ข้างๆเขานั่นเองและต้นตอของเสียงนั้นก็คือชายที่ใส่กางเกงสีแดงที่เขาได้เห็นก่อนหน้านี้ชายคนนั้นหอบดังมากพร้อมกับเอาแขนข้างนึงจับที่หน้าอกไว้ราวกับว่าหายใจไม่ค่อยออกก่อนที่จะเอามืออีกข้างมาแตะที่ไหล่บาสตอนนั้นเขารู้สึกได้เลยว่าตัวของผู้ชายคนนั้นเย็นมากเย็นราวกับน้ำแข็งในตู้เย็นบาสขนลุกสู้ด้วยความกลัวคิดว่าที่นอนอยู่ข้างๆเขาไม่น่าจะใช่คนแน่ๆเขาตัดสินใจลุกขึ้นไปที่หน้าล็อบบี้แล้วนั่งดูดบุหรี่รอให้เช้าแต่เขานั่งได้สักพักอยู่ๆก็มีเพื่อนอื่นๆตามมาทีละคน2 คนจนครบทั้งหมด7 คนในตอนนั้นไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไรสักคำทุกคนได้แต่ยืนเงียบรอเวลาให้ถึงเช้าพอเช้าทุกคนก็รีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมไปทุกคนเดินทางขึ้นเรือกำลังจะกลับจึงได้เริ่มพูดสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าที่เขาเดินออกมาจากห้องเพราะพวกเขาได้ยินเสียงดังอยู่ในห้องเสียงหอบเหมือนคนขาดอากาศหายใจเหมือนที่บาสได้ยินด้วยความตกใจ
แล้วก็เห็นใครไม่รู้ที่นอนอยู่ข้างๆรู้สึกว่ามันผิดปกติมากเพราะชายคนนั้นตัวสั่นแล้วก็หอบไม่หยุดดูลักษณะชายคนนั้นไม่เหมือนคนทุกคนก็เลยพากันเดินออกมาเมื่อเรือมาถึงฝั่งบาสรีบโทรหาแว่นทันทีแต่โทรไปหลายสายมากแว่นก็ไม่รับสายเวลาผ่านไป3 วันทุกคนในกลุ่มก็ยังไม่สามารถติดต่อแว่นได้เลยคุยกันว่าเดี๋ยวพวกเราไปหาแว่นกันที่บ้านพอถึงเวลาไปเจอแว่นที่บ้านของแว่นกลับไม่มีคนอยู่เลยแต่ไม่นานนักพ่อของแว่นก็ขับรถเข้ามาเห็นหน้าบานและเพื่อนๆยังไม่ทันที่จะถามอะไรพ่อก็ด่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นไปทันทีบอกว่าพาแว่นไปทำอะไรกันมาตอนนี้แว่นนอนอยู่โรงพยาบาลทุกคนตกใจมากรีบขึ้นรถไปโรงพยาบาลทันทีเมื่อไปถึงทุกคนก็เห็นว่าในห้องคนไข้จะมีแว่นนอนอยู่บนเตียงกับแม่และญาติคนอื่นๆข้างในลักษณะแว่นตอนนี้ผมร่วงหมดหัวเหลือเพียงเส้นผมหย่อมๆตัวของแว่นก็สู้ผอมมากไม่เหมือนแว่นที่พวกเขาเคยรู้จักยังไม่ทันที่ทุกคนจะทักทายแว่นแม่และญาติๆในห้องก็ต่างพากันด่าพวกบาสและเพื่อนๆด้วยสถานการณ์ที่เริ่มวุ่นวายทุกคนเลยออกมาจากห้องก่อนตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบ3 เดือนแล้วในระหว่างนั้นบาสก็พยายามติดต่อแว่นตลอดเวลาแต่ก็ติดต่อไม่ได้จนวันหนึ่งสามารถติดต่อแว่นได้แล้วทุกคนก็เลยนัดกับแว่นอีกครั้งเพื่อที่จะมาเจอหน้ากันแล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทุกคนเจอแว่นได้โกนหัวเกรียนรวมถึงขนคิ้วของเขาด้วยเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปบวชมาเสร็จทุกคนก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่แว่นเล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นที่เขาลุกไปฉี่ข้างบันไดเขาเห็นขาคู่หนึ่งห้อยลงมาจากหลังคาด้วยความเมาแว่นกำลังจะเงยหน้าขึ้นไปดูจู่ๆก็มีหัวคนพุ่งเข้ามาที่หน้าแว่นในความมืดแว่นตกใจผงะนั่งลงกับพื้นฉี่ราดเลอะเต็มกางเกงไปหมดจนเขารีบตั้งสติแล้วลุกไปนั่งกับเพื่อนๆเหมือนเดิมด้วยความกลัวมากแว่นรีบตื่นเช้าแล้วขึ้นเรือกลับบ้านไปซึ่งกระจุกผมที่เห็นในห้องน้ำก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วก็คือกระจุกผมของแว่นนี่เองแว่นบอกว่าเขาตกใจมากรู้เลยว่าผีหลอกจับไข้หัวโกนเป็นยังไงตอนนั้นเขาป่วยกระทันหันเพราะแว่นก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วพอออกจากโรงพยาบาลแว่นก็เลยไปบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งที่เจอมาและนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดที่บาสและเพื่อนๆได้ไปเจอจริงๆก็มีหลายสถานที่นะครับที่มีคนตายและวิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องหลอนๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับใครมีเรื่องราวสยองขวัญอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ